ทะดามาแล้วถ่ายทอดสด แล้ แล้ว ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใช่ โอ มี เค 1 ความคิดเห็นมา อ๋อ มีแล้วใช่ไหม? ของเพจ อ๋อ Story ปักหมุด ใช่ Story Story สวัสดีจ้ะทุกคน มาแล้วพวกเรา 1 ทุ่ม ตามเวลาที่ใช่นัด ค่ะ หมายไว้ มีใคร ในวีกนี้ มีใครมา อืม ทันไหม? เพราะว่าจริง ๆ เราจะต้องไลฟ์กันเมื่อวานเนาะ แล้วก็ขยับมาเป็นวันนี้ ใช่ โอ้โฮ เหตุการณ์แบบเกิดขึ้นมากมายใน 1 วีก คือแบบเราก็แบบเลื่อนกันนิดหน่อย ถ้าสังเกตก็คือเสียงจะยังอูอี้ ๆ ขึ้นจมูกกันอยู่ สุด นะ ๆ คะ แต่ ทุกละ ค คน ก็คือ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย ใช่ จะได้ไม่ป่วยเหมือนเรา ค่ะ ระหว่างรอแต่ละคนก็เดี๋ยว สำหรับใครที่ตามออจิตนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ว่าเดี๋ยวหลัง ๆ นี้ทุกวันพฤหัสนะคะ หรือว่าแบบอาจจะมีสลับมาวันศุกร์บ้าง วันอังคารบ้าง อ๋อ เมื่อวานเราก็ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ได้แไมจ่ไหว้ ง แล้ว ใช่ ไม่ป่วยกันแบบว่าเนาะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่ผิดพลาดแล้ว แล้วก็ถ้าอันไหนจะมีการขยับเขยื้อนเราจะแจ้งก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานมันแบบฉุกละหุกนิดหนึ่ง ก็เลยต้องใช่ ขอโทษคุณนิรันดร์ด้วย แล้วก็ใช่ ขอบคุณที่วันนี้มาเจอกันนะคะ แล้วก็ ใช่ สำหรับใครที่ตามออจิต แล้วเห็นแคมเพนนี้ ซีรีส์ Self Love Jigsaw นะคะ อาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับแอ้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัว แล้วก็จะขออนุญาตยึดพื้นที่ของออจิตชั่วคราวสำหรับแคมเพนนี้ อาจจะเห็นว่าแอ้พูดเยอะหน่อย แล้วก็ทางเจนอาจจะแบบ อ้าว เอ๊ะ ไม่ได้แบบเหมือนเป็นแบบ Moderator แบบ 100% แต่ว่าจะเป็นมุมของการที่อยากให้เจนเป็นตัวแทนของทุกๆคน ของคนที่ติดตามไลฟ์ หรือว่าเป็นตัวแทนของคนดูเนาะ ในการแบบมาถามคำถามกับแอ้ แล้วก็เดินทางไปด้วยกัน เพราะว่าแอ้อะรู้สึกว่า สมมุติในมุมแอ้ที่แบบ ศึกษาเรื่องศาสตร์อะไรต่างๆ มา อะไรอย่างเงี้ย อยากจะชวนเจนมาเป็น เจนแล้วก็อาจจะมีน้องมายบ้าง เป็นทีมออจิตสลับกันมาบ้างเนาะ เป็นตัวแทนของแบบคนแบบอาจจะยังไม่ได้เก็ตเรื่องศาสตร์พวกนี้เท่าไร เพื่อมาถามคำถาม แล้วก็มาคุยกัน แล้วก็มาดูกันว่าตลอดแบบถ้าเราคุยกันเรื่องจิกซอว์ทั้ง 9 ชิ้นไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอย่างงี้ก่อน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็เห็นคุณเจนเหมือนเดิมนะ เห็นเจนเหมือนเดิม แล้วก็เห็นแอ้ใช่ไหม เราจะเข้ามาสู่แคมเพนของ Self Love Jigsaw นะคะ ซึ่ง หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะค่อยๆชินกันไปนะคะว่าแอ้ก็จะเป็นตัวแทนของฝั่ง Memo Smile ที่จะมาพูดเรื่องของ Self Love Jigsaw ว่าเราจะค่อยๆรักตัวเองผ่านศาสตร์ต่างๆทั้ง 9 อันยังไงได้บ้าง แล้วก็เปรียบเทียบว่าศาสตร์ทั้ง 9 อันเหมือนจิกซอว์ทั้ง 9 ชิ้น อะไรงี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของแบบจิกซอว์ชิ้นแรกเนาะ ทีเนี้ยก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับใครที่อาจจะเพิ่งมาดูครั้งนี้แล้วยังไม่ได้รู้จักกันนะคะ ก็แอ้นะคะเป็นcoaching เป็น healing artist เป็นแม่หมอ เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ก็หลากหลายด้าน แต่ว่าก็หลักๆสมมุติถ้าทาง coaching ก็จะเป็นแบบ certified strength coach ใช้พวกแบบ strength finder ซึ่งก็จะมีเป็นหนึ่งในจิกซอว์ที่แอ้จะพูดถึงด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วก็brain support ก็จะเป็นพวกศาสตร์ของการบำบัดทำงานกับสมอง neuroscience อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า Reiki Master ก็จะเป็นฝั่งพลังงานเนาะ แบบใช้พลังงานธรรมชาติในการ heal อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พวก personality indicator ก็จะเป็นแต่ละศาสตร์ที่จะเอามาด้วยแหละ ก็จะมีแบบมีพูดถึงไพ่บ้าง ดูดวงบ้าง หรือว่าอย่างนพลักษ์วันนี้MBTI อะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ใน personality indicator เนาะ แล้วก็พวกแบบศิลปะอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นผู้ป่วยซึมเศร้าเหมือนมาจากหลายฝั่ง แล้วก็จะใช้ประสบการณ์ของตัวเอง combine เข้าไปด้วยนะคะ ก็ทีนี้วันแรกนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของ Self Love Jigsaw ที่เป็นชิ้นที่ 1 ชื่อว่าร่างที่แท้จริง ตัวตนที่ซ่อนอยู่ในนพลักษ์ ขอถามเจน แล้วก็ถามคนดูทุกคนด้วยแล้วกันว่าคิดว่าอะไรแบบเจนรู้จักนพลักษ์มาก่อนไหม เอาแบบเจนแบบเป็นเจนเลยเจนเลยใช่ไหม เจนรู้จักอยู่นิดหน่อย เคยลองเข้าไปทำก็คือเหมือนเป็นแบบถ้าในมุมเจนก็เป็นแบบทดสอบบอกว่าลักษณะนิสัยเราเป็นประมาณไหนตามที่เจนรู้แค่นี้โอเค แล้วพอเจนคิดว่าแบบลักษณะนิสัยแล้วแบบร่างที่แท้จริงหรือตัวตนที่ซ่อนอยู่มันทำให้คิดถึงอะไรบ้างไหม? เป็นมุมที่เราไม่เคยเห็นตัวเอง แล้วพอแบบทำแบบทดสอบมาแล้วเราได้
เรามีได้คิดกับตัวเองว่าเอ้ยเรามีจุดนี้จริงหรือเปล่า ซึ่งเราจะชอบบอกตัวเองว่า ไม่ใช่เราร่างที่แท้จริงเรามักจะแบบไม่ใช่เราไม่มีเราไม่มีตรงนี้ เอ้ยชอบนะ เพราะว่าอันนี้คือทุกคนที่ดูอยู่สามารถที่จะแชร์เข้ามาได้เลยนะคะ แบบไม่มีผิดไม่ถูกหรือบางคนอาจจะแบบอุ๊ยถ้าแอร์พูดแบบนี้เราจะสามารถแชร์แบบฝั่งตรงข้ามเลยได้ไหมยินดีค่ะ อย่างสมมติเจนก็คือบอกว่าไม่น่ามีหรอกคนเรามันไม่มีร่างที่แท้จริงแบบจริงๆหรอกมันก็เราเป็นได้ทุกอย่างอย่างนี้ปะเราเป็นได้ทุกอย่างเราก็แบบเปลี่ยนตลอดแหละโอเคได้ค่ะงั้นอยากรู้นิดนึงว่าคนที่ดูอยู่อาจจะเหมือนอยากจะมีอินเทอร์แอคทีฟด้วยเนาะนอกจากเจนคุยกับแอร์แล้วเผื่อว่าใครอยากจะร่วมแสดงความเห็นไปด้วยกันนะคะถ้ารู้จักนพลักษ์อาจจะแบบพิมพ์1มาหน่อยเหมือนแบบเคยได้ยินรู้ทำหรืออะไรอย่างเงี้ยพิมพ์1แต่ถ้าแบบโบเบ๋0คือเพิ่งเคยได้ยินเลยขอ0 0คือไม่เคยได้ยินมาก่อนเพิ่งเคยได้ยินเลย1คือแบบรู้จักบ้างรู้จักว่านพลักษ์เป็นประมาณไหนรู้รักของตัวเองอาจจะรู้บ้างแล้วก็ถ้า2คือเป็นเอ็กซ์เพิร์ทรู้สึกว่าแบบก็เคลมไปเลยแล้วกันว่าเรารู้ละเรารู้จักนพลักษ์ประมาณนึงเลยแหละใช้เวลามานานพอสมควรอะไรเงี้ยคุณซานมีคุณฟานมี1คุณนิรันดร์เนี่ยบอกมีนี่นะคะคุณสายป่านบอกว่าอยากประกอบร่างจิ๊กซอว์ตัวเองแล้วค่ะมาสายป่านลองดูว่าเบอร์อะไร0 1หรือ2มีอันนี้นะคะสตาร์ลี่ก็เล่นไปด้วยกันนะคะสตาร์ลี่อย่ามาฮัลโหลอย่างเดียวสามารถเล่นไปด้วยกันได้เคยได้ลองทำบ้างแล้วค่ะแต่ไม่มีความรู้ในการวิเคราะห์นับว่าเป็น1อะไรอย่างนี้ได้ไหมเนาะโอเคงั้นประมาณนี้นะคะสามารถพิมพ์ต่อเข้ามากันได้นะคะเพื่อที่จะให้แอดได้รู้ด้วยนะว่าแบบคนที่เข้ามาฟังแบบอยู่ในเลเวลไหนกันทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปลงลึกแบบเรื่องของนพลักษ์อยากแบบขอทำความเข้าใจเคลียร์เซตความคาดหวังหรือเซตความเข้าใจให้ตรงกันก่อนคือปกติแอร์จะเป็นมุมนี้ว่าแบบไม่ได้อยากแบบรีบเข้าสมมติไม่ได้อยากรีบเข้าเนื้อหาหรืออะไรเลยเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆเชื่อว่าแต่ละคนมี potential ในการไปหาข้อมูลอะไรได้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะมีแก่นหรือมีอะไรบางอย่างที่เราถ้าเราเซตความเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วเราเข้าใจมันให้มันตรงกันเราจะไปสู่สิ่งถัดๆไปได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นคำถามที่แอชอบถามคนอื่นให้เข้าใจตรงกันแหละว่าแบบถ้าให้เลือกเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นแล้วก็ปรับตัวร่วมกันใครคิดว่าอันไหนสำคัญที่สุดสำหรับตัวเองแบบสำคัญสุดเลยหรือว่าแบบควรแบบคอนเซิร์นเป็นอันดับแรกอะไรเงี้ยของเจนมีไหมเราขอตอบเข้าใจตัวเองเข้าใจตัวเองอืมเหมือนเดิมนะคะ1 2 3หรือว่าพิมพ์มาเลยได้เลยว่าเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นหรือว่าปรับตัวเพราะว่าบางคนเราก็จะแบบเหมือนพอเราถามคำถามนี้ใช่ป่ะเจนมันจะมีบางคนที่แบบว่าเราต้องเข้าใจคนอื่นก่อนสิเราจะได้ปรับแล้วเราค่อยปรับหรือบางคนก็จะตอบเลยว่าปรับเลยมันปรับก่อนเดี๋ยวมันปรับเดี๋ยวมันจะค่อยๆเข้าใจไปเองไม่ว่าจะทั้งตัวเองหรือคนอื่นอย่างที่บอกเข้าใจตัวเองก่อนค่ะสายป่านก็เข้าใจตัวเองก่อนค่ะโอเคประมาณนี้ใช่คืออันนี้คืออาจจะไม่ได้แบบว่ามีผิดมีถูกนะคะสมมติว่าใครคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าใจคนอื่นก่อนเราอยากจะปรับตัวก่อนก็ได้อันนี้เป็นมุมของแอร์ละกันแล้วก็เป็นมุมที่อยากชวนทุกคนแบบระหว่างการไลฟ์นี้ไม่ว่าจะวันนี้หรือว่าซีรีส์นี้ในตอนอื่นๆเนาะลองแบบลองมาดูกันก่อนว่าก่อนที่เราจะไปเข้าใจคนอื่นหรือว่าไปปรับเรามาเข้าใจตัวเองก่อนดีกว่าเรามาอยู่ที่ตัวเองก่อนดีกว่าเพราะว่าบางทีถ้าแค่ตัวเองบางทีเราก็ยังเข้าใจไม่ได้เลยเหมือนแบบเราว่านึกออกปะแล้วแบบผู้หญิงบางทีแบบสมมุติว่าวันนั้นของเดือนมาปุ๊บพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงได้เลยเหมือนเราสามารถมีได้หลายตัวตนซึ่งตัวเราเองเราก็คาดหวังไม่ได้แล้วว่าพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนเป็นคนแบบไหนใช่เพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่เขาอยากจะเข้าใจคนอื่นเขาก็เปลี่ยนตลอดเวลาเหมือนกันบางทีเรากำลังจะเข้าใจเขาแล้วเขาเปลี่ยนอีกแล้วเขาเปลี่ยนอีกแล้วเขาเปลี่ยนอีกแล้วอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบถ้าเราจะปรับใช่ปะบางทีรู้สึกว่าเราจะปรับอะไรสักอย่างเราก็ต้องรู้ก่อนไหมว่าจะต้องปรับอะไรกับอะไรหมายถึงว่าเราไม่สามารถปรับโดยแบบไม่มี A กับ B หรือบางทีเราเข้าใจตัวเองชัดเจนแล้วเราก็จะมองเห็นว่าเราอาจบางคนบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้อยากปรับเพราะเราเห็นเราเข้าใจความรู้สึกกันหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าใช่แล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบอยากจะมาพูดว่าสมมุติว่าที่ให้เข้าใจตัวเองก่อนเพราะว่าพอเราเข้าใจตัวเองเราจะได้ชัดเจน
เราจะได้รู้ อืม แล้วเราจะได้ตอบตัวเองได้ว่า เราจะปรับหรือเราจะไม่ปรับ อื บางทีเรา ม อาจจะรู้ว่าเราจะปรับไปเพื่ออะไรหรือไม่ปรับเพื่ออะไร มันจะได้ดีขึ้น เพราะไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวเราก็ปรับ เขาก็ปรับ ปรับกันไปปรับกันมา มันจะไม่ลงตัว ใช่ สักที มันเหมือนกับว่า ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนที่ยืนไปเรื่อย ๆ เจนก็เปลี่ยนที่ยืนไปเรื่อย ๆ แล้วเรากับเจนอยากจะหาตรงกลางระหว่างกัน แต่ไม่รู้ว่าเราจะยืนตรงไหนกัน อืม มันก็จะไม่เจอกัน ถูกไหม? ใช่ ถูก มันก็เลยเป็นที่มาที่อยากจะชวนทุกคนมาแบบเริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ หนูรู้สึกว่าเข้าใจตัวเองก่อนจะได้รู้ว่าอยากทำอะไรต่อ ใช่ อืม ทีนี้ ปึ๊บ Enneagram อย่างที่แบบหลายคนอาจจะ เมื่อกี้เรามีเบอร์ 1 กันค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะแบบขอแตะคร่าวๆนิดเดียวก่อนเฉยๆว่า Enneagram คืออะไรสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ Enneagram เนี่ย Ennea แปลว่า 9 เนาะ Gram คือเหมือนโปรแกรม นั่นเท่ากับว่าเป็นโปรแกรมที่เหมือนการแบบจำแนกหรือแบ่งคนเป็น 9 ประเภท หรือว่าลักษณ์ นพลักษณ์ นพะคือแปลว่า 9 ลักษณ์คือลักษณะ ก็คือลักษณะทาง 9 แบบ คือเหมือนการที่เราจะแบบ แบ่งคนเป็น 9 แบบ อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเจาะว่าแบ่งคนเป็น 9 แบบ สิ่งที่ลองทำคืออันนี้ ขออนุญาตได้ไหมคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงติ๊ง ๆ ไหม แต่ ได้ ขออภัยจริง ๆ ว่าแมวกดอาหาร แมวกดขอกินอาหาร โอเค ทีนี้อันเนี้ยคือสิ่งที่แอ้ลองเซิร์ชหาดูเล่น อือฮึ ๆ ถ้าทุกคนลองเซิร์ชคำว่านพลักษ์ใช่เปล่า ขึ้นมาเต็มเลย มันคืออีรูปเนี่ยแหละ อีรูปที่ 9 อันเป็น ตัว 9 ช่องแบ่งกันเนี่ย มีเส้น ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นข้างบนไหม ข้างบนก็จะมี Enneagram Test เสียงหายเมื่อกี้ Enneagram Test มีแบบแบบทดสอบ Enneagram อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้หลาย ๆ ทีแอ้เข้าใจว่า คนที่ตอบเบอร์ 1 อาจจะลองแบบ reflect ตัวเองไปด้วยกันก็ได้เนาะ การที่อย่างเงี้ยมันเป็นการ reflect แล้วก็การแลกเปลี่ยนมานะคะ แอบไปลองทำมาค่ะ ได้อันดับที่ 5 เนี่ยเห็นเปล่า สมมุติอย่างงี้นะ อันเนี้ยแปะไว้ เห็นไหม คือทุกคนอาจจะแบบเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราเซิร์ชอะไรปุ๊บแล้วเราขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า อันนั้นมันสำคัญ ทีเนี้ยเราก็เลย งั้นลองเซิร์ชซิ พอเซิร์ชปุ๊บ Enneagram ขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบทดสอบ นั่นทำให้ทุกคนก็จะรู้สึกว่า งั้นไปทำแบบทดสอบกันเถอะ ทีนี้แอ้เมนชั่นเรื่องนี้ทำไม แอ้เมนชั่นเรื่องนี้เพราะว่า ก่อนที่เราจะไปต่อเรามาลองดูความหมายของ Enneagram ก่อนเนาะ ว่าที่แบบแบ่งคนเป็นทั้ง 9 แบบ แล้วเขาให้คำจำกัดความว่าอะไรของ Enneagram เฉยๆนะ ถ้าเราลองกดเข้าไปเสร็จหลังจากเซิร์ชใช่เปล่า เขาจะบอกว่าเป็น system ของ personality typing ก็คือการ type คนเนาะ ที่จะ describe pattern คืออธิบาย pattern ในการดูว่าคนจะ interpret โลกนี้ interpret the world คือตีความโลกนี้ยังไง แล้ว manage emotion ยังไง ก็คือจัดการมวลอารมณ์ของเขายังไงเนาะ อันนี้คือคำจำกัดความที่เราดึงมา ซึ่งอยากให้ลองค่อยๆตีความตรงนี้แหละว่า interpret คือตีความโลกนี้และจัดการ emotion ซึ่ง 1 คือการตีความและมวลอารมณ์มันจับต้องยากมากๆเลย หมายถึงว่า ถ้าสมมุติถามว่าตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่ มันก็ต้องประมวลหรืออะไรสักพักหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มีอันนี้นะคะ มีคุณพอลนะคะ เข้ามาทักทายคุณเจ คุณแอร์ ขอบคุณค่ะ คุณเจหายเจ็บคอหรือยัง? หนักกว่าเดิมค่ะคุณพอล คือป่วยเลย ป่วยเลขอบคุณย ที่เป็นห่วงนะคะ ใช่ โอ้โฮ ดีใจมาก ขอบ น่ารักมคุณคุณพ าอ กทที่ี่ยังจติดำตาไดม้ ด้วย ใช่ค่ะ ซึ่งตอนใชนี้เรากำลังพูด่ ถึงเรื่องของ Enneagram กันอยู่นะคะคุณพอล ทีเนี้ย ถ้าเป็นภาษาไทย สิ่งที่เราดึงมาคือความเชื่อพื้นฐาน กลไกภายในใจ เข้าใจแรงจูงใจจากจิตใต้สำนึกและมุมมองที่มีต่อโลก ความต้องการเพื่อการอยู่รอดและปกป้องมุมที่ถูกคุกคาม คือมันมี detail อะไรหลาย ๆ อย่างแหละ ต้องการป้องกันตัวเองเพื่อความอยู่รอด บางทีเราไม่สามารถที่จะแบบตีความด้วยอะไรก็ตามที่มันผิวเผินน่ะ ทีเนี้ย อาจจะยังงง ขออันนี้ก่อน แยกอย่างงี้ สมมุติว่าเวลาเราทำเทสต์ใช่ไหม อย่างแบบ ถ้าเปิดมาใช่เปล่าคะ ทุกคนก็จะแบบกดไปทำแบบทดสอบ อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งพอเราทำแบบทดสอบแล้วอะ สิ่งที่ Enneagram กำลังจะบอกเราคือมุมมองที่มีต่อโลก ความต้องการ แรงจูงใจอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าพอเวลาเราทำแบบทดสอบอะ เขามักจะพูดว่า personality เห็นเปล่า เห็นคำว่า personality ไหม แอ้แยกมาแบบนี้ ถ้าเราเทียบเราเป็น mascot ตัวตนข้างในหรือแบบ ใช้คำว่าร่างที่แท้จริง ว้าย ภาพประกอบน่ารัก ขอบคุณค่ะ จะพยายามย่อยเรื่องที่เข้าใจยากหน่อยให้มันดูน่ารักและเข้าใจง่ายแหละ ทีเนี้ยตัวตนที่แท้จริงแอ้เทียบเหมือนเป็นแบบเราเป็นคนที่อยู่ใน mascot แล้วเราก็มี mascot อีกทีหนึ่ง ซึ่งบางที mascot เราเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เหมือนกันนะ เจนลองถามตัวเองก็ได้ว่า สมมุติเจนอยู่กับเรา เจน
คาแรคเตอร์เป็นแบบไหน personality เป็นแบบไหน อืม เจนอยู่กับแฟนเป็นแบบไหน เจนอยู่กับเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศเป็นแบบไหน เจนอยู่กับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเป็นแบบไหน คือเจนก็จะมีหลายคาแรคเตอร์หรือหลาย ถูก personality อะแต่อินเนอร์จริงๆ คือเจน แต่แค่เจนโชว์มุมไหน โชว์ด้านไหน หรือสวมมาสคอตด้านไหนให้คนเห็น ใช่ ซึ่งสมมุติว่าคาแรคเตอร์มันก็อาจจะชัดได้กว่า personality อีกอะเหมือนแบบ personality มันอยู่ข้างนอกไปอีกอะทีเนี้ย สิ่งที่มันต่างกันคือ behavior คืออย่างคนนี้ น้องหลามคนนี้คือยืนอยู่ไง น้องหลามหรือน้องโลมา something behavior ของเขาคือพฤติกรรมใช่ปะเขายืนจบ คือไม่ว่าเจนจะเป็นตัวเราอย่างยืนคือยืน แต่เราจะไม่รู้ได้ว่ายืนหรือทำพฤติกรรมนั้นๆเพราะอะไร นึกออกไหม เพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอะเริ่มให้เห็นอยากให้เห็นความซับซ้อนแล้วอะว่าความซับซ้อนของมนุษย์เรามันเยอะกว่านั้นมากๆแล้วนพลักษ์อะกำลังจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลย เรื่องพวกนี้ทั้งหมดคือเอามาเป็นแบบการทำความเข้าใจคนไม่ใช่การแปะป้ายเนาะไม่ใช่ว่าแบบนพลักษ์จะต้องเจนเป็นแบบนี้เท่านั้นเพราะอย่างที่บอกย้อนกลับไปคือเรื่องนี้ว่าไม่เจนข้างในมีคาแรคเตอร์เยอะไปหมดมี personality เยอะไปหมดแล้วสามารถแสดง behavior ได้อีกเยอะไปหมด behavior อาจจะเปลี่ยนตามคาแรคเตอร์ก็ได้เปลี่ยนตาม personality ก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้อะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยมันก็จะมีความซับซ้อนเราก็เลยจะ treat พวกเนี้ยเป็นเครื่องมือในการเข้าใจตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันซึ่งเราลองเอาคำถามมาให้คำถามจากคนที่ทำแบบทดสอบเช่นเมื่อกี้มีคุณนุชวราใช่ปะนุชวราบอกลองทำมาแล้วนะประมาณนี้เราก็เลยจำลองมาให้มีอะไรบอกเริ่มเห็นภาพทีเนี้ยเราลองจำลองมาให้ว่าถ้าเวลาเราทำแบบทดสอบจะเกิดอะไรขึ้นเวลาทำแบบทดสอบจะเกิดสิ่งนี้ฉันชอบที่จะคนอื่นฉันชอบที่จะคนอื่นด้วยนะงงละหนึ่งฉันชอบที่จะคนอื่นคืออะไรฉันชอบที่จะให้คนอื่นในทีมงานของฉันเป็นคนนำและลุกขึ้นมาทำการตัดสินใจอันนี้ลองถามเจนก่อนเจนชอบมั้ยเจนจะตอบว่าอะไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยจะตอบว่าเห็นด้วยแล้วเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยมันมีนี่ด้วยนะเห็นด้วยขีดที่1ขีดที่2ไม่เห็นหรือไม่เห็นด้วยขีดที่1ขีดที่2เห็นด้วยขีดที่1ซึ่งพออย่างเงี้ยเห็นด้วยขีดที่1สมมุตินะเราก็รู้สึกว่าเราเห็นด้วยชอบที่จะให้คนอื่นที่ทำงานลุกขึ้นมาเป็นคนนำในการตัดสินใจเจนเห็นด้วยเพราะอะไรเจนเห็นด้วยเพราะว่าบางอย่างบางเรื่องก็ต้องให้คนอื่นตัดสินใจด้วยก็เลยให้เป็นได้ขีด1คือไม่ได้สุดเพราะว่าถ้าสุดก็คือแบบตัดสินใจไปเลยแต่เรารู้สึกว่าเราชอบนะที่จะให้คนอื่นมาตัดสินใจแล้วก็ลุกขึ้นมาตัดสินใจบ้างสมมติแล้วในบริบทไหนที่มีบริบทที่ชอบและไม่ชอบไหมมีบริบทที่รู้สึกว่าไม่ชอบเลยถ้าเกิดมีคนแบบลุกขึ้นมาแบบตัดสินใจให้เราหมดกับบริบทที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่เป็นขีดที่1มีนะเรามีว่าบริบทที่เราไม่ชอบใช่ไหมบริบทไหนคิดว่าน่าจะเป็นบริบทที่มันอยู่ในช่วงไฟนอลที่เราตัดสินใจเราผ่านทุกการตัดสินใจมาแล้วแบบมันจะไฟนอลแล้วเราตัดสินใจไปแล้วอะไรเงี้ยนั่นจะเป็นเราจะให้คนอื่นมาตัดสินใจเราไม่ชอบแหละอะไรเงี้ยเห็นปะซึ่งสมมติว่าอันเนี้ยเราแค่ถามเจนคนเดียวเลยแล้วก็เป็นเจนในลองมีโอกาสได้พูดคุยกันในการที่เจนตอบเห็นด้วยขีดที่1มันก็มีส่วนที่เจนจะไม่เห็นด้วยเลยอย่าง 100%และก็มีส่วนที่เจนอาจจะเห็นด้วยมากๆแบบแทบจะขีดสุดแต่เจนตีความว่า1ขีดละกันเพราะว่าแล้วแต่มันก็มันไม่ได้ต้องเห็นด้วยทุกครั้งมันมีบางครั้งซึ่งเจนอาจจะตีความเป็น 70% ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งจะมีสถานการณ์ที่ไม่เห็นด้วยเลยกับเห็นด้วยมากๆถูกปะแต่ของเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราอาจจะไม่ได้ตีความแบบนั้นเราอาจจะตีความว่าในทุกสถานการณ์เลยเราอาจจะเป็นคนที่เห็นด้วยหมดเลยนะแต่ว่ามันอาจจะมีบางครั้งที่รู้สึกว่าแต่ว่ามันอาจจะแล้วแต่บริบทซึ่งหรือว่าอาจจะแล้วแต่ว่าคนนั้นคือใครอย่างเงี้ยสมมติคนอื่นในทีมคือทีมเราหรือทีมไหนคือสมมติว่าคนอื่นในทีมเราเห็นด้วยเลย 100% ในทุกสถานการณ์นะเห็นด้วยเลยไม่ว่าจะเป็นตอนสุดท้ายที่มันกำลังจะออกและเราคิดมาเยอะมากแล้วแต่ถ้าเขาคิดมาแล้วดีกว่าเราก็เห็นด้วยเลยแต่พอสมมติว่าทีมที่ไม่ใช่ทีมของเราทีมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่อะไรแบบนี้ซึ่งพอไป
เป็นแบบเนี้ยเราว่ามันยากเพราะว่าอันเนี้ยมันถามแค่เลเยอร์พฤติกรรมหรือถามแค่เลเยอร์ของความรู้สึกแต่มันไม่ได้เจาะลงไปอีกอะว่าแล้วเจนจะเห็นด้วยเมื่อไหร่หรืออย่างอันเนี้ยอะฉันสามารถทำงานได้ดีกับคนหลายประเภทเราจะไม่รู้เลยว่าแบบละไอ้หลายประเภทอะหลายประเภทไหนใช่อะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นตัวอย่างทำให้เห็นภาพแหละว่าทำไมบางอันอะมันถึงไม่สามารถตอบคำถามได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าเทสไม่เวิร์กเลยนะคะคือเทสของศาสตร์อื่นๆก็จะมีศาสตร์ที่เขาเวิร์กมากๆแต่อันนี้เรากำลังจะพูดถึงว่าเรากำลังจะดูกลไกการป้องกันตัวไงเรากำลังจะดูสิ่งที่มันอยู่ข้างในสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เรามองโลกนี้แต่อันเนี้ยมันเป็นเลเยอร์แค่การกระทำมากๆเลยแต่ในแกมกำลังจะพูดถึงอินเนอร์เซลล์ข้างในมาสคอตอะเราจะไม่รู้เลยนะว่าเราเอาคาแรคเตอร์ไหนมาตอบเราเอา personality ไหนมาตอบเราเอาพฤติกรรมอันไหนมาตอบเพราะว่าทุกอันที่ตอบเป็นเราหมดเลยเนาะประมาณนี้อันนี้มีแบบลึกซึ้งมากครับนึกถึงเรื่องที่ใช่ใช่อย่างแบบมารยาทกาลเทศะอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราอยู่แล้วในที่ประชุมแล้วมีบอสอยู่เราอาจจะแบบต้องคิดนิดนึงว่าเราจะตอบโต้ได้ไหมหรือไอคนที่เราทำได้หลากหลายคือใครอย่างอันเนี้ยเวลาที่เข้าสังคมมันจะต้องปรับตัวกับคนเยอะแล้วจะต้องหาเวลาอยู่กับตัวเองอันนี้มันก็แล้วแต่คนอีกอยู่ดีช่วงที่เราเหนื่อยมากๆก็ใช่สมมติช่วงที่เราเหนื่อยมากๆเราเห็นด้วยมากๆเลยแต่ว่าช่วงที่เราไม่เหนื่อยมากเราจะรู้สึกว่าก็ไม่เห็นต้องหาเวลาก็ได้นี่แบบเนี้ยอันนี้เมื่อกี้มีคนมาเล่นใช่ไหมคะว่าไม่เห็นด้วยเหมือนกันเอารักสิเก็ตเลยสวัสดีค่ะเดี๋ยวอีกไม่นานก็รู้ว่าใครใช่ค่ะเคยทำแล้วได้ผลต่างกันด้วยครับพออ่านหนังสือนพลักษ์ก็มีอคติเข้าข้างตัวเองอีกคุณนิรันดร์เห็นไหมลึกซึ้งมากคือแอชอบแบบทีมที่ดูทุกคนเลยไม่ว่าจะทางออจิตทางเมโมสมายหรือทางแบบ Turn Your Sky into Star หรือว่าอะไรก็ตามที่มาติดตามนะคะคืออย่างเงี้ยแหละมันคือการแลกเปลี่ยนกันซึ่งสนุกมากทีเนี้ยเราพูดถึงเรื่องของเทสใช่ไหมอันนี้แอก็ลองทำมาให้ดูเหมือนกันนี่เพิ่งทำสดๆร้อนๆเมื่อเช้าเลยว่าออกมาเป็นแบบเนี้ยแล้วพอออกมาเป็นแบบเนี้ยเขาบอกนะเทสบอกว่าแอเป็นหลัก2ก็คือเป็นแบบที่2เป็นหลัก2เลยหลัก2นำโด่งปู๊ดหลัก2 93หลัก2 93 9ก็ตามมาติด9ก็ตามไปติด90แล้ว7ก็ตามมาติดคือ87แล้วก็1ก็ตามไปติดคือ77เห็นปะแล้วก็4ก็คือ73ซึ่งแอเป็นหลัก4มันก็เลยแบบดูดิกว่าจะมาถึงหลัก4มันเป็นอะไรมันเป็นแบบที่2แบบที่9แบบที่7แบบที่1ไม่ถึง4สักทีนะนึกออกปะซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยเป็นแบบอันนี้คือแอชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วแล้วเราเหมือนทำเทสเพื่อรีเช็คเฉยๆพอเป็นแบบเนี้ยแอก็จะรู้ว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยจริงๆแล้วตัวตนลึกๆก็เป็นหลัก4อยู่แล้วแต่ด้วยคาแรคเตอร์ personality อะไรที่เรา handle อยู่ไม่ว่าจะเรื่องงานที่เราต้องเจอคนเยอะๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่เรากำลังใช้ความเป็น2เป็น9เป็น7เป็น1เยอะมากเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคือมันตอบคำถามก่อนว่านพลักษ์ไอ้ที่แบ่งคนเป็น9แบบอะเราโดนแปะป้ายหรือเปล่า no เพราะเรามีทั้ง9อันอย่างอันเนี้ยยังแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เลยว่า 100% น่ะเราเป็นมีเปอร์เซ็นต์อันไหนเยอะสุดซึ่งทีเนี้ยถ้าเราเริ่มเข้าใจเราจะใช้เทสแบบถูกจุดมากขึ้นว่าเมื่อกี้ในหลายๆคำถามเราตอบด้วยบริบทไหนนะเราตอบด้วยบริบทปัจจุบันที่เรากำลังอยู่ในหน้าที่การงานอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในความรับผิดชอบแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะทีนี้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะค่อยๆเข้าประเด็นไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เห็นภาพตรงนี้ก่อนซึ่งกลับมาถามเจนก่อนดีกว่าว่าถ้าประมาณเนี้ยเจนแบบพอเก็ตไหมพอเก็ตแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวขอดูอีกสักหน่อยยังไม่เก็ตมากคือยังไม่เข้าใจว่ามันจะตีความออกมายังไงมันอ่านกราฟได้แบบอย่างละเอียดได้ไหมโอเคได้เลยตอนนี้ก็2จับมือกันไปค่ะแป้งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรู้เหตุผลว่าทำไมเราถึงเป็น2เยอะอะไรอย่างงี้เนาะเข้าใจแล้วครับเหมือนเวลาทำ MBTI นี่ถ้าคนได้ I ก็ไม่ได้แปลว่า introvert 100%แต่มันคือ spectrum ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องที่เราพูดถึง MBTI ด้วยจะลึกกว่าและก็เหมือนอย่างนี้เลยจะทำให้ทุกคนมอง MBTI ในมุมที่ต่างออกไปนะคะก็ฝากคุณพ่อติดตามด้วยนะคะคุณเดซี่คุณเคสสวัสดีค่ะตอนนี้ใช้ความเป็น5อย่างรุนแรงเลยค่ะเริ่มมาลึกนะคะ straight ego ใช่ทีนี้กลับมานี้ก่อนปรึ้ม
อ่ะอันนี้เนาะทีเนี้ยคือเรื่องของตรงนี้มีขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือสำหรับใครที่เป็นกีกนิดนึงอันนี้คือเป็นหนึ่งในของซาเทียนะคะซาเทียก็จะเป็นการแบบดิ่งลงไปในภูเขาน้ำแข็งเหมือนแบบเวลาเราเห็นรูปที่ว่าคนเราเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่เราจะเห็นแค่ข้างบนแต่มันมีใต้กว่านั้นอีกเยอะเลยซึ่งอันเนี้ยเหมือนกันเหมือนภูเขาน้ำแข็งหรือเหมือนเปลือกหัวหอมที่มันจะมีชั้นนอกสุดหรือนึกสภาพมาสคอตเมื่อกี้เนาะอันนี้มันคือเลเยอร์ของมาสคอตที่จำแนกลงไปอีกแบบนึงเลเยอร์ที่บอกว่า behavior คือข้างนอกเลยแล้วค่อยไปเป็น personality ใส่เข้าไปใช่ปะคะซึ่งไม่ต้องสนใจอะไรมากแค่จะให้ดูเฉยๆว่ามันมีลึกกว่านั้นมากๆสำหรับบางคนที่อาจจะเคยได้ยินว่ามันมี coping stance coping คือการรับมือมันก็จะมีสิ่งที่เราจะรับมือด้วยความเคยชินมีคนด่ามาเราด่ากลับหรือมีคนด่ามาเราจะเงียบอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือ coping ที่เรามักจะมีเนาะมีความรู้สึกของความรู้สึกมีนี่นั่นแต่อันล่าสุดมันคือ self spirituality มันคือแบบที่คนชอบพูดว่าจิตวิญญาณหรือว่าแบบ spiritual อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย Enneagram มันแตะไปเกือบตรงนั้นเลยแล้วจริงๆมันเป็นศาสตร์ของจิตวิญญาณด้วยซ้ำคือมันพูดถึง self spirituality เลยแต่เราจะมาพูดถึงเรื่องของ yearning ก่อน yearning มันคือทิ้งทั้งหมดขึ้นไปได้เลยfeeling นู่นนี่นั่นโน่นอ่ะยังไม่ต้องแงะอะไรให้ปวดหัวแต่ว่าจากพฤติกรรมหรือเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องที่แบบย้อนกลับไปที่แต่ละข้อแต่ละอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะชอบทำงานกับคนหลายแบบหรืออะไรก็ตามแต่กลับมาที่ yearning คำว่า yearning คืออะไรคำว่า yearning คือแบบนี้สมมติ yearning คือสิ่งที่ต้องการพื้นฐานของทุกคนเหมือนมาสโลว์ที่แบบ5อันคนต้องการปัจจัย4คนใช่แบบคนต้องการความรักอย่างเงี้ยคนต้องการเครื่องนุ่งห่มนู่นนี่นั่นแต่ทีเนี้ยทุกคนต้องการเหมือนกันคือความปลอดภัยไม่มีใครแบบชอบชีวิตที่ไม่ปลอดภัยทุกคนต้องการความรักแบบไหนก็อีกเรื่องนึงแต่ทุกคนต้องการความรักทุกคนต้องการเป็นที่รักไม่มีใครอยากแบบเกลียดฉันเลยฉันชอบอย่างเงี้ยคือมันน้อยมากคือทุกคนต้องการความปลอดภัยความรักความมั่นคงมีอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ให้เราลองกลับมาถามตัวเองว่าเพราะอะไรพฤติกรรมอะไรก็ตามแต่กลับมาที่ yearning ว่าเพราะเรารู้สึกไม่มั่นคงหรือเปล่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่าเรารู้สึกเราไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ได้เป็นที่รักหรือเปล่าทุกอย่างมันจะวนกลับมาแค่นี้นะคะอันเนี้ยถ้าทุกคนพอเก็ตอะเดี๋ยวเราจะไปต่อได้เพราะว่าเดี๋ยวนพลักษ์ที่หรือตอนนี้ทุกคนที่เข้าใจนพลักษ์อาจจะพอเริ่มรู้แล้วว่าแบบเนาะหลายๆอย่างอะมันอาจจะโดนหลอกได้ด้วยแบบคำจำกัดความคิดหรืออะไรหลายๆอย่างที่เรารู้แล้วเราก็เหมือนที่คุณพอบอกเมื่อกี้ว่าแบบบางทีเราก็แบบยึดติดกับตัวเองอะหรือคุณนิรันดร์ก็บอกว่าเราจะมีอคติเข้าข้างตัวเองอะซึ่งเป็นเรื่องปกติเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยคุณนิรันดร์บอกว่าเราจะแบบนพลักษ์แล้วก็มีอคติเข้าข้างตัวเองเป็นเรื่องปกติค่ะเรามาจะหาอะไรมาแบบลงล็อกในแบบของเราอยู่แล้วใช่ทีนี้กลับมาตรงนี้ปรึ้มอันนี้คือหน้าตานพลักษ์ใช่ปะที่เมื่อกี้ลองเซิร์ชแล้วก็มีแบบมีรูปอะไรพวกนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยสิ่งที่อยากจะให้อิกโนไปอีกคืออย่างที่บอกว่าจะเป็นสายแบบรู้อะไรมาพักไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไอ้ perfectionist ผู้ให้คำจำกัดความต่างๆนานาเอามันใส่กระเป๋าเก็บไว้ก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันคือรู้สึกว่าการแปะป้ายที่แท้จริงคืออะไรแบบนี้นี่แหละมันไม่ใช่การที่เป็น1 2 3 4 5นะการที่เป็น1 2 3 4 5มันเราไม่ได้ให้ความหมายกับมันเท่าไหร่แต่สมบูรณ์แบบเราจะเริ่มคิดแล้วว่าสมบูรณ์แบบเป็นแบบไหนผู้ให้เป็นแบบไหนนักแสดงของเราคือใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าบางทียังงงเลยว่านักแสดงดาราเซเลบเอามันแยกกันเหรอนับเป็นนักแสดงเหมือนกันหมดแต่บางคนจะแบบไม่นักแสดงจะต้องมีคำจำกัดความแบบนี้เท่านั้นอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราเริ่มค่อยๆแปะป้ายแล้วจาก bias ของเราจากความเข้าใจของเราจากความคิดของเราคำว่าเจ้านายเป็นแบบไหนบางทีถ้าเราชอบเจ้านายเราก็จะเห็นเจ้านายเป็นคนที่ดีเป็นคาแรคเตอร์ที่ดีบางทีถ้าเราไม่ชอบเจ้านายเราก็รู้สึกว่าไม่โอเคอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาอีคำพวกนี้ออกไปก่อนแล้วก็ทาง9ลักษณ์จริงๆกลับมาสู่พื้นฐาน3อันนี้ก่อนเพราะว่านพลักษ์เบื้องหลังของการเป็น9ลักษณ์คือ3อันนี้3ก้อนนี้ก่อนซ้อนทับกันของนพลักษ์นะคะเป็น3ก้อนนี้3ก้อนนี้คืออย่างนี้ปรึ้มแยกเป็นแบบนี้อันนี้คือถ้าเกิดเจาะลึกจริงๆนะสายกีกจริงๆมันคือการทำงานของสมองอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยแบ่งเป็น3ส่วนก่อนคือท้องหัวแล้วก็ใจ
เนาะ อืม เพื่อให้ชื่อมันแบบสวยๆ ก็คือจะเป็น head hand heart hand หรือท้องหรือร่างกายก็คือเป็นอันเดียวกันทำมาให้เป็นแบบนี้ เขาแบ่งอย่างนี้คือหัวคือใช้ความคิดแหละ แล้วเวลาเราชอบใช้ความคิดอะลองถามตัวเองก็ได้เวลาที่เราใช้ความคิดคือเวลาอะไร เวลาที่เราต้องการวางแผนอะไรบางอย่าง เวลาที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดอะไรที่จะเกิดอะไรผิดพลาดแล้วหรือเราป้องกันความผิดพลาดหรืออะไรบางอย่าง มันก็เลยจะ drive ด้วยความกลัวซะหน่อยเหมือนแบบต้องจำกัดความกลัวทำให้กำจัดความกลัวต้องกำจัดความกลัวออกไปก็เลยต้องวางแผนเผื่อไว้ก่อนแล้วก็ต้องมีข้อมูลต้องเตรียมพร้อมถึงจะคิดแผนได้อะไรแบบนี้หัวก็จะเป็นมูดนี้เป็นสายแบบวางแผนต้องคิดทุกอย่างต้องวางแผนทุกอย่างต้องคิดสิทุกอย่างต้องมีเหตุผลทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปสิสายความรู้สึกความสัมพันธ์เป็นอันดับหนึ่งเลยมันก็เลยทำให้บางคนน่ะนะอย่าลืมว่าอันเนี้ยมันแยกมาจากนพลักษ์ใช่ไหมพอมาแยกมาจากนพลักษ์มันก็จะมีแบบประมาณอย่างนี้แหละว่าหัวชอบวางแผนรักที่เป็นสายหัวจะชอบวางแผนแหละแต่รักที่เป็นสายใจคือความสัมพันธ์มาก่อนแผนไว้ก่อนความสัมพันธ์ก่อนหรือภาพลักษณ์ว่าอุ๊ยเขาจะมองเรายังไงคนนี้เขาจะอันนี้กับเรายังไงเขาจะคิดอะไรกับเราไหมมันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้จะเถียงกันไม่จบสมมติบางคนก็จะแบบหรือทำไมแอดถึงใช้คำว่า how to love me ที่เป็นเรื่องนี้ว่านพลักษ์จะช่วยยังไงช่วยแบบนี้แหละเมื่อก่อนแอดเป็นคนนึงที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นคนไม่มีแผนเลยอะแล้วทำไมเราจะต้องแคร์คนอื่นขนาดนั้นน่ะทำไมเราเลือกไม่ได้เลยว่าเราจะเอางานหรือเราจะเอาเพื่อนร่วมงานก่อนในหลายๆที่เพราะมันสำคัญไม่แพ้กันเลยแล้วมันก็เลยเป็นคำตอบนี่ไงว่าก็มันมีคนที่เป็นสายหัวที่เขาจะต้องวางแผนมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นสายใจว่าความสัมพันธ์มาเป็นอันดับหนึ่งอะเราจะละเลยความสัมพันธ์ไม่ได้เลยนะเพราะมันคือสิ่งสำคัญยิ่งกว่าทุกอย่างที่เราแบบทูนไว้บนหิ้งอะเพราะความสำคัญคือมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเราต้องการการยอมรับมากกว่าการเตรียมพร้อมของข้อมูลไม่มียังได้เลยถ้าเราไปกับคนที่รู้ใจสมมุติว่าเวลาจะไปเที่ยวเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาจะไปเที่ยวสายใจอาจจะเป็นแบบประมาณนี้ว่าก็ไปกับคนที่ไว้ใจเขาก็วางแผนให้ได้หรือว่าถ้าเรามีคนเนี้ยยังไงเราก็รอดแบบนี้เราอยู่กับแฟนเราแบบยังไงเราก็รอดแต่แบบสมมติบางทีแฟนก็อาจจะแบบไม่ได้ต้องเตรียมพร้อมต้องมีข้อมูลสิถ้าเกิดหลงทำยังไงเวลามีแค่นี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเริ่มเห็นแล้วไงว่าเนี่ยคนมันต่างกันเท่านั้นเลยแล้วมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่แค่เราก็แค่รู้ว่าอ๋อเขาเป็นสายหัวเขาก็แค่ต้องวางแผนเขาชอบวางแผนแต่เราจะไม่ชอบวางแผนเราก็ไม่ผิดนะซึ่งสายสุดท้ายอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันจับต้องได้ยากกว่าคือสังคมเราให้ความสำคัญกับสายหัวมากคือทุกคนจะต้องมีเหตุผลไงแม้กระทั่งว่าเรารู้สึกไม่ดีหรือเราเศร้าเรายังต้องหาเหตุผลมาอธิบายเพื่อนให้ได้เลยว่าทำไมเราถึงเศร้าซึ่งบางทีมันเศร้ามันคือเศร้ามันอธิบายยากเด้ออย่างนี้แล้วยิ่งถ้าสายความรู้สึกมันแบบมันรู้สึกไงมันรู้สึกว่าเศร้าแต่มันไม่รู้ว่าทำไมหรือจะให้อธิบายยังไงว่าเศร้ายังไงมันแบบก็เศร้าหรือบางทีมันอาจจะทำให้รู้ว่าเวลาเราอยู่กับคนที่ใส่ใจเหมือนกันนะมันจะแบบว่าก็บางทีคือเจนเศร้าเรารู้เลยนะว่าเจนเศร้าประมาณไหนโดยที่เจนไม่ต้องพูดก็ได้ว่ามันยังงุ่นอย่างเราแบบเจนเศร้าอยู่ใช่เปล่าแล้วบางทีมันแบบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่มันรู้สึกได้มันสัมผัสได้ว่าก็อยู่เศร้ามันแค่นี้เพราะว่าฟังก์ชันของเราคือความสัมพันธ์ความแบบเยื่อใยที่มีความสัมพันธ์กันและเป็นความรู้สึกใน channel เดียวกันซึ่งสายร่างกายก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ชัดเจนแล้วยิ่งคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับร่างกายเรามักจะแบบออกกำลังกายเวลาเราป่วยป้องกันเราป่วยแค่นี้แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าสายร่างกายมีความสำคัญมากเวลาเราโกรธอะไรก็ตามร่างกายชัดเจนกับเรามากมือจะเกร็งอะไรก็ตามแต่ซึ่งร่างกายเลยเป็นพื้นฐานของความโกรธความจะต้องป้องกันตัวแล้วจริงๆมันเป็นสัญชาตญาณก่อนที่มนุษย์เราจะพัฒนามามีสมองสายลอจิกเราใช้สัญชาตญาณกันมาก่อนเหมือนสัตว์สัตว์ก็พุ่งเลยโกรธหงุดหงิดโดนทำร้ายฉันพุ่งฉันต้องเอาตัวรอดเพราะฉะนั้นสายร่างกายเหมือนกันการกระทำเลยไม่ทันวางแผนเลยเราจะเริ่มเห็นบางคนที่ไม่คิดวางแผนซะหน่อยหรอกเขาก็จะต่อนย้อนไปเรื่อยๆไม่ต้องอะไรก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ได้ทำไปได้โดยอยู่ในเนื้อในตัวเราใช้คำนี้ซึ่งมันจะยากนิดนึงคนสายกายอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองว่าทำไมเราไม่ค่อยมีเหตุผลในการวางแผนเลยทำไมเราความรู้สึกเราก็ดูสัมผัสได้นะแต่เราก็ดูไม่ได้ไวเท่าคนที่เป็นสายความรู้สึกที่เขาแบบ
ก็เศร้ามั้งนะก็ไม่ชัดเจนแต่ถ้าสายใจมันจะรู้เลยว่าเศร้าเธอเศร้าแต่สายกายจะแบบก็รู้สึกว่าเศร้านะแต่ไม่ได้ชัดมากแต่แผนก็ไม่ได้ชัดมากซึ่งอีความไม่ชัดมากจะทำให้คนที่เป็นสายกายอ่ะโทษตัวเองบ่อยๆว่าแบบทำไมไม่วางแผนเลยอ่ะทำไมไม่เข้าใจเลยอ่ะหรือทำไมบางทีรู้ตัวช้ามากเลยว่าตัวเองรู้สึกอะไรทำไมบางทีเข้าใจอะไรช้ามากเลยพอยูเป็นสายลงมือทำคุณต้องทำก่อนถึงจะมั่นใจคุณจะมาเอาแค่แบบมีแผนไม่ได้บางทีคือมีแผนอยู่ในหัวมันจะไม่มีวันมั่นใจถ้าไม่ยอมลงมือทำหรือบางทีก็จะต้องแบบมีการตอบสนองอย่างฉับพลันอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเริ่มรู้แล้วว่าลองกลับมาถามตัวเองก่อนว่าอันเนี้ย3อันเนี้ยเป็นอันไหนเพราะไม่งั้นเราจะหลงรักไปเรื่อยๆเลยถ้าเราแค่รู้ตรงเนี้ยก่อนนะแล้วเราแยกตรงนี้ให้ได้ก่อนแค่ตรงเนี้ยก็ยากมากแล้วอะเพราะว่าทุกคนกำลังจะบอกใช่เพราะทุกคนมีทั้ง3อันแล้วมันคือสมองของเราทั้งก้อนแต่ว่ามันเหมือนเราถนัดมือซ้ายมือขวาอันนี้ก็เหมือนกันสมองของเราทั้งก้อนที่มีทั้ง3ส่วนเนี้ยเราถนัดส่วนไหนมากที่สุดเหมือนเราใช้ทั้ง2มือได้ใช่ไหมได้หยิบของ2มือได้แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรปุ๊บหยิบเราจะหยิบข้างที่ถนัดเหมือนกันเวลาเราแบบโตมาเราก็จะฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกนั่นเราอาจจะใช้บางทีเราไม่ได้เก่งมือซ้ายมากแต่เราฝึกไปเรื่อยๆเราก็ใช้ได้แต่ถามว่าแล้วเวลาฝึกเราใช้อันเนี้ยกับข้างที่เราถนัดเลยยังไงประสิทธิภาพก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ช่วยได้เวลาที่เราจะไม่ไหวกับอะไรบางอย่างแล้วเราจะมีไม้ตายบางอย่างที่มันมาอยู่ในเนื้อในตัวเราซึ่งเหมือนกันมันเลยกลายเป็นว่าในเวลาฉุกเฉินคนสายหัวก็จะวางแผนอะไรมันจะวางแผนมันจะหนีไม่ได้อยู่แล้วคนใช้ใจก็คือก็แบบความสัมพันธ์ใช่เอาง่ายๆยกตัวอย่างถ้าสมมติว่ามีไฟไหม้ฐานกายจะเป็นฐานแรกที่หยิบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปก่อนเลยไม่ต้องคิดฐานหัวอาจจะต้องหยุดแป๊บนึงแล้วก็หัวอาจจะแบบวางแผนออกก็หยิบไปดูที่คิดได้เร็วมากฐานใจอาจจะต้องแบบกลัวอยู่หรือแบบตื่นเต้นแล้วยิ่งถ้าอยู่คนเดียวจะยิ่งกลัวมากกว่ามีเพื่อนอะไรแบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันจะเริ่มทำให้เห็นว่ามุมมองเราเป็นแบบไหนแล้วลองถามตัวเองก่อนว่าเวลามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเรารับมือกับมันยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะวันนี้นะคะไลฟ์เซสชันนี้ดีมากๆว้าวมากเอาเนื้อหาซับซ้อนและเข้มๆอธิบายให้เข้าใจง่ายผมอ่านมาหลายแห่งหลายคราวไหมอุ๊ยขอบคุณค่ะคุณเขาเป็น FC เนอะส่วนคำถามอะไรเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ตอบตอนท้ายนะคะโอเคไปต่ออันนี้เจมส์พอเก็ตภาพเนาะเก็ตแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้อาจจะมีแบบว่าโต้ตอบที่แบบน้อยนิดนึงแอบแบบเป็นไรแล้วข้อมูลหนักด้วยข้อมูลหนักด้วยถ้าดูผิวเผินอาจจะดูคล้ายใจซึ่งจริงๆแล้วเป็นหัวมากกว่าค่ะอันเนี้ยอยากให้ลองสังเกตว่าผิวเผินอาจจะคล้ายใจแต่จริงๆเป็นหัวหรือจริงๆเป็นใจแต่ผิวเผินแล้วคิดว่าเป็นหัวก็ได้หรือจริงๆแล้วเป็นใจแต่ว่าไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองเป็นใจก็มีอันนี้คือแปะไว้เป็นรอยๆเนาะโอเคนั่งฟังแล้วหนูก็ทบทวนตัวเองเลยขอบคุณค่ะแต่ยังสลับกับตัวเองเพราะเราเหวี่ยงไปมากับหัวกระจายใช่แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าคนที่แบบฝึกฝนตัวเองมาเยอะๆมันจะสลับกันได้ดีแหละเพราะอย่างที่บอกว่าเรามีทุกอย่างแล้วก็จริงๆแล้วนะจุดประสงค์ทั้งหมดทั้งมวลของการที่จะรู้จักนพลักษ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ชอบนพลักษ์เพราะว่ามันทำให้เห็นภาพอะไรพวกนี้ชัดแล้วจุดสุดท้ายจุดประสงค์ของทุกคนคือการบาลานซ์ทั้ง3ส่วนให้บาลานซ์ให้สมดุลที่สุดเพราะฉะนั้นสมดุลของแต่ละคนไม่เหมือนกันก็อาจจะมาลองดูว่าสุดท้ายเราอาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าเราเป็นสายใจหรือเป็นสายหัวหรือเป็นสายร่างกายกันแน่แต่เราบาลานซ์3ส่วนเราลงตัวในแบบของเราแล้วหรือยังอย่างสมมติของก็จะรู้ว่าตัวเองเป็นสายใจเลยพอเป็นสายใจเสร็จแต่บางทีใจก็จะหนักใช่ปะก็จะต้องดูว่าสมมติใจจากแบบ 80% อาจจะใจสัก 60% หัวสัก 30% ร่างกายสัก 20% อันเนี้ยคือบาลานซ์ของและอะไรแบบเนี้ยเหมือนแค่เราจะกลับมาหาจุดบาลานซ์ของมันเฉยๆทีเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่จะให้ลองดูเพื่อที่จะแบบให้รู้แหละว่ายังไงคือถึงจะแบบเข้าใจได้ง่ายเนาะอย่างสมมติใช้เหตุผลในการเปรียบเทียบตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นมองถึงเบื้องหลังของสิ่งที่ซ่อนอยู่ค้นหาความรู้ชอบวางแผนอันเนี้ยชัดเจนว่าเป็นสายหัว
เราก็อันที่ ค่อย 2 ๆฟังไปทบทวนตาม ใช่ อันที่ 2 อ่อนไหวต่อความรู้สึก อารมณ์ขึ้นๆลงๆ ต้องรอให้อารมณ์มาก่อนถึงจะทำงานได้ ซึ่งอันเนี้ยพอเรารู้แล้วเป็นสายใจอะก็ไม่ต้องโทษตัวเอง เพราะว่าเป็นสายใจก็เป็นสายอารมณ์ค่ะ อารมณ์มาอารมณ์ดีก็ทำงานได้ ถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นสายใจก็รีบหาอะไรที่ทำให้อารมณ์เราสบายใจที่สุดแบบเนี้ยเนาะ ไวต่อการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ จมดิ่งในอารมณ์ได้ง่าย มีอารมณ์เป็นเงื่อนไขในการทำงาน อย่างอันเนี้ย อย่างที่เราบอกว่าเราไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างนะ เราเอามาเพื่อเข้าใจตัวเอง มันจะไม่ใช่ว่าแบบ โอ๊ย ใช้ข้ออ้างนี้ตลอดเวลาว่าทำงานไม่ได้ก็ไม่มีอารมณ์ ทำงานไม่ได้ไม่มีอารมณ์ แต่คือเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เรารู้ว่า เฮ้ย ยังทำงานไม่ได้เลยอะมันไม่มีอารมณ์ แต่เรากำลังหาวิธีเซตอัปอารมณ์เคลียร์อารมณ์เราให้มันแบบให้มันกลับมาทำงานได้อยู่นะ2มวลเนี้ยไม่เหมือนกันมวลของการแบบไม่มีอารมณ์อะก็ไม่ได้เราเป็นสายใจเราต้องใช้อารมณ์ อย่างเงี้ยกับแบบยังไม่ไหวจริงๆอะเจนแบบเราต้องใช้อารมณ์จริงๆแล้วตอนนี้อารมณ์ยังไม่มาเลยอะเดี๋ยวขอเวลาไปพักตัวเองแป๊บนึงนะ2คนเนี้ยไม่เหมือนกันนะต่อให้ดูใกล้กันมากๆแต่ไม่เหมือนกันอันที่3นะคะกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวเรียนรู้ได้ดีถ้าเกิดว่าได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นถ้าอยู่เป็นฐานกายเมื่อไหร่อะมัวแต่คิดอะบ่ได้ต้องลงมือทำเลยใช่เราจะโดนหัวหลอกแล้วสมองเราค่อนข้างฉลาดกันมากๆเราจะโดนสมองหลอกได้ง่ายทีเนี้ยคือลงมือทำเลยโดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลด้วยนะสายกายอะความอันเนี้ยคือต้องยึดมั่นในตัวเองให้ได้ว่าทำเลยไม่ต้องมีเหตุผลอธิบายใครเพราะการไม่มีเหตุผลอธิบายแต่ลึกๆข้างในอะเชื่อว่ามันทำได้ให้ฟังสัญชาตญาณอันนั้นแล้วอันนั้นแหละคือ talent คือสุดยอดของฐานกายเราต้องกลับมาที่มันก็เลยทำให้ต้องกลับมาที่ความมั่นใจในตัวเองอะแล้วชัดเจนในตัวเองว่าฉันไม่ฐานกายไม่เป็นไรตอนนี้วันนี้ยังคนอื่นยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเขาเห็นเมื่อไหร่อะเขาจะกลับมาเชื่อเมื่อนั้นคนที่เป็นฐานกายอาจจะรีเช็คตัวเองโดยการที่ลองสังเกตดูลองมองย้อนกลับไปว่าอะไรก็ตามที่เราทำโดยที่เราไม่ได้คิดเยอะเราทำโดยที่เราไม่ได้มานั่งถามความรู้สึกตัวเองเยอะทำไปอะรู้สึกอยากทำก็ทำไปเรื่อยๆแบบ consistency อะมันดีแต่อะไรที่เราคิดเยอะๆอาจจะไม่ดีละอันนี้ของฐานกายส่วนฐานใจหรือฐานหัวจริงๆก็ต้องมานั่งบาลานซ์กันเพราะหัวกับใจมันจะตีกันง่ายก็อาจจะต้องมาลองถามตัวเองว่าเรามีข้อมูลไว้เพียงพอไหมถ้าเรากำลังต้องการข้อมูลเยอะๆเพื่อกลบความกลัวเราอาจจะต้องslow down ตัวเองลงหรือฐานใจก็เหมือนกันถ้าเราคิดเยอะๆหาเหตุผลเยอะๆแต่ใจเรามันไม่อยากทำกลับมาถามใจตัวเองดีๆแบบเนี้ยนะคะทีนี้พวก learning process อันนี้แถมให้เพราะว่าเนี่ย40นาทีแล้วเรายังไม่ได้เข้าแบบนพลักษ์แต่อันเนี้ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของนพลักษ์แล้วซึ่งสัญญาค่ะทุกคนถ้าทุกคนแบบเข้าใจตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปเรื่องของลักได้ง่ายขึ้นมากๆทีเนี้ยเรื่องของ learning process สิ่งที่จะทำให้ทุกคนใจดีกับตัวเองมากขึ้นหลังจากที่รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นหัวกายหรือใจคือเรื่องนี้เราไม่ค่อยมีคนเอามาพูดถึงเช่นหัวพอเป็นคิดใช่ปะวิธีการเรียนรู้ก็จะไม่เหมือนกันคือเรียนรู้จากการฟังการบรรยายการทำความเข้าใจอย่างวันเนี้ยใครที่รู้สึกว่าฟังแล้วแบบอุ๊ยเก็ตก็คืออยู่ใช้หัว part thinking ได้ดีแล้วอยู่แบบ matching อะไรเงี้ยได้ดีนะคะแล้วทีนี้สายที่เป็น hand ข้างบนเนาะก็คือทำตามตัวอย่างเพราะฉะนั้นพอดีคือต้องเห็นก่อนถึงจะทำได้เห็นก่อนถึงจะทำได้ซึ่งทุกคนมีทุกแบบนะคะขอย้ำอีกทีบางทีเราก็จะแบบต้องทำเห็นตามก็จะอาจจะวาดง่ายแต่ว่ามันอาจจะมีฟังก์ชันที่เราใช้ได้ดีมากๆกว่าปกติเนาะหรือว่าอย่าง hard feeling ไงเรียนรู้ผ่านความเข้าใจการเชื่อมโยงสะท้อนความรู้สึกเรียนรู้คุณค่าอย่างแบบสมมติว่าฐานใจอาจจะชอบเวลาได้ sharing เวลาได้แบ่งปันความรู้สึกหรือบางทีฐานใจอาจจะดูพูดเยอะหน่อยเวลาอยู่ในวงเพราะอะไรเพราะเขาให้ความสำคัญกับการสะท้อนความรู้สึกการแชร์ริ่งอย่างแบบคนที่พยายามจะมาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกับแอ้กับเจนก็จะมีฐานใจค่อนข้างเยอะหน่อยอาจจะไม่ใช่ใจ 100% นะแต่เวลาถ้าสมมติว่าเราตอบด้วยคำที่แบบเฮ้ยช่วยคุณแอ้หน่อยช่วยคุณเจนหน่อยมีอินเทอร์แอคหน่อยอย่างเงี้ยเป็นมูดแบบเนี้ยสะท้อนความรู้สึกดีกว่าเราจะได้เข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าเป็นมูดแบบว่าอยากถามอ่านหนังสืออะไรต้องยังไงข้อมูลอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นการแบบอ่านวิเคราะห์และคิดวิเคราะห์ฐานกายอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวฟังไปก่อนฟังไปก่อนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ไฟดับมาแล้ว
ประมาณอย่างนั้นค่ะ อือฮึ ทีนี้ปึ๊บอ่ะกลับมาที่นพรัตน์เดี๋ยวก่อนที่จะไปนพรัตน์ต่อนะคะกำลังดูก่อน ข้อ2คือจริงมากเลยฮะเดี๋ยวนะขอนั่งไล่แป๊บนึงนะคะ มีอะไรบ้าง ได้เลยค่ะ ผมว่า ค่อยๆไป ผมฐานผมเป็นหลักแต่มีฐานใจบ้างครับใช่ เพราะว่าทุกคนมีทั้ง3ฐานอย่างอันเนี้ยเราจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าอันไหนเราเป็นหลักคำว่าหลักก็คือแบบเป็น primary ของเราเป็นอันที่เราใช้ได้แบบโดยเคยชินเป็นหลัก แล้วเราก็ประกอบด้วยใจรองลงมาหรือกายรองลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจะบาลานซ์ยังไงเพราะว่าบางทีฐานกายทำให้เรามีแอคชั่นเนาะถ้าเราใช้ฐานกายเยอะๆเรามีแอคชั่นเยอะเราจะไม่คิดเยอะหรือเราจะไม่จมกับความรู้สึกมากเกินไปหรือว่าการฝึกสติ mindfulness เขาก็เลยจะให้กลับมาอยู่กับฐานกายอะไรแบบเนี้ยเพราะมันคือการอยู่กับปัจจุบันที่สุดนะคะผมว่ามีโอกาสเป็นกายแต่ส่วนใหญ่ใช้หัวเพราะโดนสอนมาให้ทำอะไรไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคนเราจะโดนหลอกได้ง่ายเพราะว่ายิ่งประเทศไทยอ่ะเราถูกสอนให้ใช้เหตุผลมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะฐานใจหรือฐานกายก็จะเบี่ยงตัวเองเป็นหัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันในหลายๆทีเพราะว่าเราโตมาด้วยแบบสอนให้แบบใช้หัวค่อนข้างเยอะบางทีอยากใช้ใจแต่หัวไม่ค่อยยอมรับอย่างที่บอกว่าหัวมักจะโดนหลอกใช่ก็จะใส่ใจได้แล้วก็หัวมักจะหลอกอ่ะสมองเรามันหลอกได้ง่ายมากๆแล้วก็ให้กลับมาสมมตินะคะอันเนี้ยบางทีอยากใช้ใจแต่หัวไม่ค่อยรับหัวไม่ค่อยรับเพราะอะไรเพราะว่าหัวมีเบสพื้นฐานคือความกลัวเพราะฉะนั้นคือหัวจะทำอะไรก็ตามให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเพราะฉะนั้นคือบางทีอ่ะเขายังไม่มั่นใจไงว่าถ้าเรา follow ตามใจเราเมื่อไหร่แล้วมันจะปลอดภัยหัวก็เลยไม่ยอมรับหัวก็เลยรู้สึกว่าต้องหาแผนต้องทำนู่นต้องทำนี่ต้องทำนั่นบางทีวิธีที่จะใช้ได้คืออาจจะหาเหตุผลมาซัพพอร์ตสักหน่อยนึงว่าทำตามใจแล้วมันจะดียังไงแบบนี้นะคะสถานการณ์ที่พี่พูดมาคือถ้าอยู่กับเพื่อนก็คือไว้ใจเพื่อนเลยแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็คือคิดหาทางงั้นอันนี้ขอตอบอันนี้ด้วยเลยละกันมีหนังสือแนะนำไหมเอาจริงๆนะคะแอไม่ใช่สายหนังสือก็เลยอาจจะต้องขอโทษไปก่อนแต่ว่าถ้าเซิร์ชก็คิดว่าน่าจะมีคนแนะนำหนังสือเยอะเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแอมีหนังสือนพลักษ์อยู่แต่ว่าไม่ค่อยอินกับการอ่านหนังสือแล้วกันแต่ว่าจะมีเป็นแบบชีทเวลาไปเข้าเวิร์กช็อปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแอจะเป็นสายชอบเข้าเวิร์กช็อปมากกว่าเพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นคนเลยอ่ะคือถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือบางทีเราจะมีอคติของเราจะมีการตีความของเราแล้วนพลักษ์แนะนำให้เข้าเวิร์กช็อปหรือแบบมีคนสะท้อนให้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบone on one หรือแบบเป็นกลุ่มเล็กหรือเข้าเวิร์กช็อปที่ขึ้นแพนเนลเวิร์กช็อปที่ขึ้นแพนเนลก็คือเขาจะเอาคนแบบรักเดียวกันขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนโยนคำถามเราจะเห็นเป็นมวลอย่างของแอเข้าเวิร์กช็อปแบบเป็นแบบ20-30 อันอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแล้วว่ามวลรักหนึ่งเป็นแบบนี้เราจะไม่โดนข้อมูลอะไรบางอย่างหลอกซึ่งบางทีเราอ่านหนังสือเราจะมีอคติแล้วเราจะมี bias ของเราในการตีความอะไรแบบเนี้ยค่ะเนาะตุ้มปึ๊บผมเป็นสายหัวคิดเยอะแต่พอฝึกสติปัฏฐานกายทำให้หยุดคิดชีวิตสมดุลมากขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างอันเนี้ยชัดเจนอย่างสมมติว่าของคุณนิรันดร์น่ะเมื่อกี้บอกว่าตัวเองเป็นสายหัวใช่ปะพอเป็นสายหัวแล้วก็มีใจพอมาฝึกฐานกายก็จะสมดุลขึ้นสิ่งที่เรารู้เรื่องนพลักษ์จะช่วยตรงนี้ว่าสำหรับบางคนที่เป็นฐานกายบางครั้งถ้ายึดติดกับการฝึกสติฐานกายมากเกินไปก็จะหลุดไปกับฐานกายกว่าเดิมแล้วจะแบบยิ่งห่างจากใจยิ่งห่างจากหัวมากขึ้นก็มีอะไรแบบนี้อบรมเทรนนิ่งใช่ค่ะใช่อย่างของคุณพ่อแบบจริงมากอันนี้ไว้แบบมันก็เลยทำให้เราจะต้องครบทั้งอันเราจะได้แบบเรียนรู้มันอย่างอยู่ในเนื้อในตัวเพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างจะต้องไล่กลับมาที่เวิร์กช็อปที่เป็นฐานกายเพราะว่าบางทีเรามี muscle memory ที่เราใช้ร่างกายใช้กล้ามเนื้อในการจดจำด้วยเนาะแล้วเราจะเข้าใจมันดีขึ้นเมื่อมันอยู่ในเนื้อในตัวเราไม่ได้อยู่แค่หัวมันเหมือนกับเวลาไล่คือไล่อย่างนี้ค่ะคือเราจะเข้าใจอะไรมากขึ้นคือเข้าใจด้วยหัวด้วยผิวด้วยภาพรวมเสร็จดึงมาที่ความรู้สึกให้ความรู้สึกเรามันอินแต่เราอินแล้วเราก็จะยังไม่เข้าใจมันเท่ากับลงมาฐานกายที่เป็นเวิร์กช็อปทำให้อยู่ในเนื้อในตัวให้เป็นประสบการณ์ของเรามันเลยทำให้หลายๆทีเวลาเราฟังคนอื่นเราเข้าใจแต่เรายังไม่เข้าใจขนาดนั้นจนกว่าเราจะเจอด้วยตัวเองพอเราเจอด้วยตัวเองเรามีความรู้สึกร่วมเราถูกทุกอย่างทำให้เราต้อง experience สิ่งนั้นและมีประสบการณ์กับสิ่งนั้นตรงๆด้วยตัวเองเราจะเข้าใจมันจริงๆอยู่ในเนื้อในตัวประมาณนั้นนะคะเราเลยไม่ค่อยจริงๆมันเลยแบบภาษาไทยมันเลยต้องเป็นเข้าหัวก่อนแต่ยังไม่ได้เข้าใจนะแล้วก็มีเข้าใจถ้าเข้าใจมันต้องแตะความรู้สึกการที่เราฟังแล้วเข้าใจมันไม่ได้มันอาจจะแค่เข้าหัวไม่ได้เข้าใจก็ได้นะฮะตกใจไฟดับไฟมาแล้วค่ะ
โอเค ทีนี้นะคะไปต่อ ทีนี้คือตัวนพลักษ์ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ กลับมาที่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเราอิกนอร์ไปก่อนนะเรื่องแบบเพอร์ฟอร์เมอร์อะไรก็ตามจะมาดูตรงนี้ อันนี้จะโหดนิดนึงนะคะทุกคนสมมติอย่างเจนก็ฟังข้ามๆเอาละกัน แต่ว่าสมมติว่าอ่านไปด้วยสมมติปิดก่อนสมมติอย่างเจนพอจะรู้ว่าเจนน่าจะเป็นฐานใจปะใช่ไหมใช่เจนใช่สมมติพอเจนเป็นฐานใจหรือทุกคนลองดูนะคะว่าตัวเองน่าจะเป็นฐานประมาณไหนเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องสโคปมันนพลักษ์ยังไงได้บ้างนะคะฟึบอย่างสมมติ891นี่คือฐานกายนะคะ2 3 4คือฐานใจแล้วก็5 6 7คือฐานหัวทีเนี้ยเทคเยอะไปหมดเลยนะคะทุกคนไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรามีเวลากันแค่แบบชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบยัดเข้ามาให้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะแบบโอ๊ยไม่เห็นแต่ก้าวลัดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบยัดมาให้หน่อยซึ่งเอามาก็ไม่อยากจะเอามาแค่ชื่อไงเพราะว่าถ้าแค่ชื่อพวกนี้เดี๋ยวมันจะมีmisleadเนาะซึ่งนี่แหละอยากให้คนเข้าใจแล้วก็เห็นความต่างตรงนี้ซึ่งกลับมาตรงนี้ที่แล้วเดี๋ยวจะเทียบให้ฟังอีกทีนึงว่าทำไมถึงไม่อยากให้จำว่า perfectionist อะไรเดี๋ยวจะไล่มาก่อนงั้นเอาของฐานใจก่อนละกันเพื่อให้เจนแบบอันนี้ก่อนลักษณ์คือมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนปุ๊บโลกทัศน์กับกิเลสอย่างตอนแรกที่แอบบอกว่านพลักษ์คือการที่ดูว่าคนจะ interpret ตีความโลกนี้ยังไงมันคือโลกทัศน์คือทัศนะคือการมองเนาะมันก็คือโลกทัศน์คือการมองโลกนี้กิเลสก็คือสิ่งที่อยู่ในใจซึ่งใช้ชื่อตอนนี้ว่าร่างที่แท้จริงหรือตัวตนที่ซ่อนอยู่เพราะเราจะไปดูก้อนที่มันลึกๆที่เป็น inner self ของเราโจทย์ก็คืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบให้พึงระวังไว้เลยว่าอันนั้นแหละอาจจะเป็นตัวเราเพราะเรามักจะไม่ค่อยชอบร่างที่แท้จริงของเราเพราะว่าเราจะรู้ว่ามันไม่ปลอดภัยเราจะรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นที่รักหรอกคนจะชอบร่างที่แท้จริงของเราได้หรอมันเลยทำให้บางทีเราเลยต้องมีคาแรคเตอร์มี personality มีอะไรก็ตามหลอมขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวตนที่แท้จริงของเราแต่เราจะมาบอกว่านพลักษ์ที่วันนี้แบบชวนทุกคนมาเปิดใจกันคือเราจะมาเปิดมุมมองแล้วก็อยู่กับความจริงในการรักตัวเองกันเพื่อที่เราจะได้รักตัวเองข้างในอย่างแท้จริงเราอาจจะยังไม่ต้องยอมรับกับคนอื่นก็ได้นะแต่อย่างน้อยๆเรายอมรับกับตัวเราเองข้างในก่อนซึ่งมันจะช่วยได้มากๆเลยที่จะทำให้แบบรู้สึกว่ามันจะเป็นขั้นนึงในการรักตัวเองเพราะมันจะรักจากข้างในแล้วค่อยออกมาข้างนอกมันเหมือนกับเราต้องหาให้เจอก่อนว่าอินเนอร์ตัวตนเราเป็นยังไงเราจะได้ไม่ถูกหลอกแล้วเราจะได้รู้ว่าไม่เป็นไรเลยถ้าเราจะยังต้องใส่มาสคอตหลายๆชั้นอยู่หรือเราจะต้องเปลี่ยนมาสคอตไปเรื่อยๆกับหลายๆคนไม่เป็นไรตราบใดที่เรารู้ว่าตัวตนจริงๆเราคืออะไรเราจะได้รู้ว่าเราอยากหยิบชุดมาสคอตแบบไหนมาใส่ทีนี้กลับมาตรงนี้นะคะอันที่สองหลักที่สองคือโลกจะให้ก่อนเขามองว่าโลกเนี้ยจะให้ถ้าเขาให้ก่อนเพราะฉะนั้นหลักสองเลยกลายเป็นคนที่รักคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นต้องให้เป็นผู้ให้ดีไม่ต้องพึ่งพาใครแต่กิเลสของเขาคือความถือตัวทำไมกิเลสถึงความถือตัวนี่แหละเพราะบางทีถ้าเราอ่านหนังสือหรือว่าเราแบบคิดคนเดียวอ่านคนเดียวมันจะไม่มีคนมารีเฟล็กแล้วอันเนี้ยพอแบบไปเรียนเวิร์กช็อปแล้วก็จัดเวิร์กช็อปมาแบบจัดให้องค์กรจัดให้คนนี้มันจะเริ่มเห็นตัวอย่างหลายอันแล้วก็จะเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องของคำว่ากิเลสยิ่งเราเป็นเราจะยิ่งตีความคำนั้นไม่ออกมันอาจจะฟังแล้วงงๆนะคะเช่นแบบยิ่งเราโกรธเราจะรู้สึกว่าไม่โกรธเพราะว่าคำว่าโกรธของเรามันแบบประหลอดมันไกลกว่าคนอื่นมากสมมุติว่าของคนอื่นคือนิดนึงคือเนี่ยเรียกว่าโกรธแหละแต่ของเราคืออย่างนี้คือไม่พอใจกว่าจะโกรธนี่คือมันยากมากเหมือนกันการเขาก็จะรู้สึกว่ารักสองที่เป็นรักสองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ถือตัวเลยไม่ฉันแคร์มากๆฉันเป็นผู้ให้สุดๆแต่ว่าในการที่เป็นผู้ให้มากๆเขาเลยบอกว่ามันคือการถือตัวเพราะว่าพอคุณรู้สึกว่าคุณต้องให้เยอะๆแล้วคุณรู้จักคนอื่นดีกว่าตัวเขานั่นคือคุณกำลังถือตัวเองอยู่เหนือคนอื่นไงฉันเป็นผู้ให้ที่ดีที่สุดประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอินเนอร์มันคือบางทีเธอยังไม่รู้หรอกว่าเธอต้องการอะไรฉันรู้ดีกว่าเธอซึ่งอันนี้แหละมันคือการถือตัวมันคือ pride อย่างหนึ่งว่าฉันรู้ว่าใครต้องการอะไรแบบนั้นแล้วก็ไม่ต้องการพึ่งพาใครไม่เอาไม่ฉันทำได้แบบเนี้ยฉันทำได้ฉันช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ในหลายๆทีคือเขาอยากให้คนอื่นรู้ให้ทันว่าเขาอยากได้อะไร
อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันคือเหมือนเลยเป็นความแบบถือตัวนิดนึงแต่ว่ามันคือโลกที่เขารับรู้แบบนั้นน่ะเพราะว่าถ้าเขาไม่ให้อ่ะจะไม่มีใครให้เขากลับไง อืม ประมาณนี้นะคะ อย่างหลักสามคือโลกจะยอมรับถ้าบรรลุเป้าหมายหลักสามอันนี้ก็คือโลกจะยอมรับถ้าบรรลุเป้าหมายทีเนี้ยเป้าหมายมันแล้วแต่คนเป้าหมายบางคนอาจจะคืองานคือครอบครัวคือความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเป้าหมายที่ในโลกเนี้ยที่มันจับต้องง่ายมันเลยกลายเป็นเรื่องงาน มันเลยทำให้หลายๆทีอะรักษาอาจจะไปผูกติดว่าแบบกับเรื่องงานซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้คนยอมรับได้ง่ายที่สุด ประมาณนี้ ทีเนี้ยกิเลสของรักษามอะทำไมเขาถึงใช้คำว่าหลอกลวง คือจริงๆคำว่าหลอกลวงมันดูฟังแล้วแรงอะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปหลอกคนอื่น จริงๆเขาหลอกตั้งแต่ตัวเองเลยคำว่าหลอกตั้งแต่ตัวเองคือเขาไม่รู้เป้าหมายของเขา แต่เขาอะจะเอาเป้าหมายของคนอื่นน่ะมาเป็นที่ตั้ง หรือเป้าหมายของสังคมเป็นที่ตั้ง แล้วเหมือนแบบสมมติพอเขาตั้งเป้ามาแล้วปุ๊บอะเขารู้สึกว่าโลกจะยอมรับถ้าเขาบรรลุเป้าหมายอันนั้นได้เขาก็เลยต้องพยายามบรรลุเป้าหมายนั้น ซึ่งบางทีเขาอาจจะลืมถามตัวเองไปว่าเขาอยากบรรลุเป้าหมายนั้นจริงหรือเปล่า เช่นอุ๊ยรักษาคือต้องทำงานต้องสมมุตินะต้องเป็นแม่ที่ดีต้องเป็นนู่นที่ดีต้องเป็นนั่นที่ดีต้องแล้วต้องเป็นให้ได้เพราะถ้าไม่เป็นจะไม่มีใครยอมรับ จะไม่มีใครรับแล้วเขาจะสวมบทบาทหน้าที่นั้นได้เต็มที่เลย คือรักษาเลยโดนที่ว่าชื่อเลยกลายเป็นว่าเป็นเพอร์ฟอร์เมอร์ไงเหมือนเป็นนักแสดงอะนักแสดงสวมได้ทุกบทบาท เป็นได้ทุกคาแรคเตอร์แล้วเป็นแล้วสุดแล้วทำให้บางทีถ้าคนไม่เข้าใจคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยรักษาแบบหลอกอยู่ปะแบบดูแบบดูไม่จริงใจหรือดูแบบหรือดูเฟกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงเขาไม่ได้เฟกนะแต่เขาอะมีเป้าแบบนั้นแล้วเขาแค่ทำไปตามเป้าแล้วเขาก็ไม่ได้มาถามตัวเองด้วยซ้ำว่าเขาอยากทำหรือเปล่าประมาณนั้นทีนี้อะหลักสี่คือโลกที่มองอะคือแบบโลกทอดทิ้งไม่เข้าใจพอโลกทอดทิ้งไม่เข้าใจอะทำให้บางทีอะมันมีความกิเลสคือเป็นความอิจฉาในที่นี้เพราะว่าเขารู้สึกว่าโลกอะไม่เข้าใจเขาทอดทิ้งเขาแต่ไม่เห็นทอดทิ้งคนอื่นเลยทำไมคนอื่นดูชีวิตดีไปหมดเลยอะทำไมคนอื่นเก่งจังทำไมคนนั้นดีถึงคนนี้ดีอย่างนี้มันเปรียบเทียบไปหมดเลยมันเปรียบเทียบกับคนอื่นไปหมดเลยแล้วมันก็ไม่มั่นใจอะไรในสิ่งที่ตัวเองมีเลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆทีคือมองข้ามสิ่งที่ตัวเองมีอย่างสมมติเราเป็นรักสี่เมื่อก่อนเราจะแบบเป็นหนักมากๆคือแบบอะไรก็ตามที่อยู่ในเราอะไม่ชอบเลยสักอย่างเหมือนมันไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่มันดีอะแต่ว่าคนอื่นดีหมดเลยแล้วถ้าคนอื่นมีในสิ่งที่เรามีอะดีนะแต่ถ้าเรามีสิ่งนั้นอะไม่นับไม่มีใช่ประมาณนั้นสมมติว่าถ้า3อันนี้ก่อนของเจนอะเกี่ยวอันไหนไหมเจนเหรอแบบ1 2 2 3 4 2 2 4คือเจนอะให้2อะอันดับ1ออกมาก็จะเป็น4แล้วก็จะเป็น3คือเจนก็มีหมดแหละแต่ว่าที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็น2 4แล้วก็3แสดงว่าเหมือนเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าฉันรู้ใจคนอื่นที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยคอนเซิร์นความรู้สึกของตัวเองอย่างเงี้ยเป็นแนวแบบเป็นแนวที่คล้ายๆแอ้บอกคือแบบเราก็จะสนใจเราก็จะแคร์ความรู้สึกคนอื่นเราก็รู้สึกแบบเราอยากเป็นผู้ให้เราเป็นผู้ให้เราก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้แล้วก็พอมาข้อ4อะมันก็สะท้อนว่าจริงๆเราอะคล้ายๆแอ้เมื่อก่อนก็คือแบบก่อนที่จะแบบมารู้จักตัวเองเยอะขึ้นหรือแบบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเรามองไม่เห็นอะไรดีๆในตัวเราสักเท่าไหร่ใช่สมมติอย่างอันเนี้ยอาจจะต้องขออนุญาตไว้ก่อนเหมือนกันสมมติว่าเพราะว่าบางทีแบบพอพูดถึงนพลักษ์ปุ๊บอะมันจะแตะเรื่องที่เราไม่ชอบในตัวเองมากๆจะค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงอย่างอันเนี้ยแบบเจนแบบอยากจะให้เราแตะลงไปอีกหน่อยไหมเป็นตัวอย่างหรือว่าแบบเท่านี้ก่อนอันนี้ถามก่อนแตะได้นะแต่ว่าพลังอาจจะแบบไม่ค่อยมีตอบโต้อาจจะแบบใช้พลังคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เรารู้สึกว่ายิ่งแบบไม่ได้มีพลังงานมากมันก็จะอยู่ในเนื้อในตัวอย่างสมมตินะอย่างสมมติว่าเรื่องนพลักษ์บางทีก็จะอย่างของแอร์พอรู้ว่าตัวเองเป็นฐานใจหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะบางทีมันก็แล้วก็จริงๆนพลักษ์มันก็เป็นเบสมาจาก spiritual อะเรื่องของ energy เรื่องของพลังงานอะเรารู้สึกว่าตอนที่เจนพูดว่าแบบแบบอยากให้หรือว่าชอบให้อะมันดูไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักอึ้งอะมันดูเป็นสิ่งที่ aware แล้วรับรู้ได้แต่
แต่ว่าตอนที่พูดว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองมีไม่ดีแบบไม่มีอะไรดีอะเรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะจริงเรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะมันคือข้างในที่มันสะกิดลงไปลึกอะเออเราก็ไม่ได้ทันความรู้สึกแต่หมายถึงว่ามันก็คือมันก็เป็นภาพที่ไม่ละเอียดนะแต่มันก็เป็นมวลที่ขึ้นมาแล้วก็แบบมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ low self esteem อะนึกออกเปล่าแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยคุณค่าของตัวเองมันมีน้อยอะไรเงี้ยเวลาอะไรที่มากระทบนิดหนึ่งอะเราจะไปแบบง่ายมากเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบก็เลยอาจจะสัมผัสได้ถึงแบบพลังงานนั้นที่แบบณตอนเนี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังฝึกอยู่ตลอดเวลาเลยหมายถึงความมั่นคงทางจิตใจความรู้สึกว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเซลฟ์เอสติมที่ต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังฝึกอยู่ตลอดแต่แบบบางครั้งในเรื่องที่แบบเฮ้ยมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมากระทบแล้วมันจะแรงอะนึกออกไหมหมายถึงว่าก็ยังฝึกทุกวันยังไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งไปพลังให้แอได้รับรู้แหละน่าจะอะไรแบบนี้ซึ่งตรงเนี้ยเรามีเวลากันแบบน้อยมากๆน้อยใช่ไหมมันจะไม่แปลกเลยที่แบบมันจะมาหารักของตัวเองเลยได้วันเนี้ยจะยากเพราะว่าปกติอะสมมุติเวลาแบบแค่พูดเรื่องแบบหัวไกลใจก็เป็นชั่วโมงแล้วอะเนาะแล้วก็แบบแต่ละอันเนี้ยโลกทัศน์หรืออะไรเงี้ยมันแตะได้อีกแบบแตะได้อีกเยอะเหมือนกันหรือว่าเวลาทำเวิร์กช็อปก็เป็นวันได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะเนาะอันเนี้ยก็มาลองค่อยๆเข้าใจความต่างแต่ว่าเมื่อกี้ก็ลองแบบขออนุญาตเจแล้วลองยกตัวอย่างให้ดูว่ามันจะมีแรงต้านบางอย่างอยู่มันจะมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะเป็นน่ะมีโอกาสสูงมากที่เราไม่ได้เป็นแล้วก็อะไรก็ตามที่เราสามารถยอมรับได้ง่ายๆว่าฉันเป็นอันนี้แหละพึงระวังไว้เลยว่าไม่ใช่คือถ้าสามารถยอมรับได้ง่ายๆพึงระวังไว้เลยว่าไม่ใช่เพราะว่าถ้าต้องยอมรับนพลักษ์มันจะมีความต้องแบบกลืนเข้าไปนิดนึงเหมือนแบบมันมีความแบบมันไม่อยากจะยอมรับเลยเพราะว่าตอนที่เราเป็นรักสี่คือเราแบบเราอยู่ในเวิร์กช็อปแล้วเราฟังปุ๊บเรารู้เลยว่าเนี่ยแต่ฉันไม่อยากเลยแล้วตอนที่เขาถามว่ามีใครเป็นไหมไม่มีใครยกเลยแล้วมีเราที่เถียงกับตัวเองว่ายกดีไหมไม่อยากเป็นแล้วเราก็ยกแล้วก็บอกว่าเป็นค่ะแต่ไม่อยากจะเป็นเหมือนชัดเจนซึ่งแบบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องค่อยๆลองดูอีกทีแต่ไปต่อนะคะฐานหัว5 6 7 5คือรู้สึกว่าโลกเนี้ยเรียกร้องมากเกินไปโลกเรียกร้องฉันมีทรัพยากรไม่พอแล้วกิเลสเลยกลายเป็นความโลภในที่นี้คือแบบโลภที่ต้องแบบหวงแหนทรัพยากรของตัวเองอย่ามาลุกล้ำฉันนะอย่ามายุ่งกับฉันนะอย่าเอาเวลาของฉันไปเวลาฉันมีค่าอะไรอย่างเงี้ยแบบพลังงานฉันมีค่าบางทีรัก5อาจจะดูพูดน้อยหน่อยเพราะว่าพอเปลืองพลังงานพูดไปก็ไม่เข้าใจหรอกแต่หลายคนจะโดนหลอกเพราะว่ารัก5ในหลายๆทีถ้าเขาสนใจอะไรเมื่อไหร่พูดน้ำไหลไฟดับเลยค่ะคือถ้าเขาอินกับอะไรเมื่อไหร่เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ต้องห่วงพลังงานเพราะว่าอันนั้นคือสิ่งสำคัญข้อมูลที่เขาต้องมีเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าฐานหัวเขาแคร์ข้อมูลถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นคือสังเกตนะรัก5ลองถามตัวเองก็ได้ถ้ารู้สึกว่าบางเรื่องมันดูคอนทราสต์กันแบบบางเรื่องก็แบบควรจะพูดแต่ก็ไม่พูดไม่เอาเปลืองพลังงานไม่เอาหรอกเสียเวลาที่พูดดีกว่าแต่บางทีสามารถหารีวิวหรือว่าหาข้อมูลได้ 4-5 วันพูดเรื่องที่ตัวเองอินกับคนอื่นได้เป็นวันๆโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเพราะว่ารัก5อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ประมาณนี้เนี่ยรัก6จะรู้สึกว่าโลกนี้อันตรายรัก6จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเพราะว่ากิเลสของเขาคือความกลัวที่รู้สึกว่าก็กลัวมากๆมันกลัวจริงๆกลัวจนแบบโลกนี้มันอันตรายไปหมดเลยทำอะไรก็อันตรายเขาก็เลยจะมีคาแรคเตอร์ที่แบบลังเลสงสัยไม่แน่ใจแล้วก็ชอบตั้งคำถามไปหมดเลยจนทำให้หลายๆทีอาจจะดูเป็นคนขี้ระแวงสมมุติว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่รัก6นะคนที่เป็นรัก6อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ระแวงปกติแต่ถ้ายูลองถามฟีดแบ็กคนอื่นเหมือนกันทุกรักเลยนะคะแบบรัก5 4 3 2อะไรเงี้ยถ้าเราถามฟีดแบ็กคนอื่นเราอาจจะได้คำตอบที่ชัดขึ้นว่าเป็นอันนี้เหมือนกันเป็นทำไมมันต้องกังวลอะไรไปขนาดนั้นทำไมมันต้องวางแผนขนาดนั้นแต่ว่ารัก6จะรู้สึกว่าไม่ได้กลัวไม่ได้วางแผนเลยมันเรื่องปกติเวลาจะทำสิ่งนี้มันก็ต้องวางแผนเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าแต่ของคนอื่นเขาไม่ปกติไงอะไรแบบนั้นทีนี้รัก7คือโลกเนี้ยจำกัดคำว่าโลกนี้จำกัดเขารู้สึกว่าเขาถูกจำกัดตีกรอบไปหมดเลยกิเลสของเขาคือความตะกะคือเพลิดเพลินกับสิ่งที่มีความสุข
แล้วก็ปิดบังความทุกข์ไปหาสิ่งบันเทิงเพราะอะไรเพราะโลกนี้จำกัดไปหมดฉันจะต้องวิ่งหนีความจำกัดต่างๆมันเลยมีความตะกะว่าแบบเฮ้ยโลกนี้มันเวลามันน้อยอ่ะมันจะต่างกันกับหลัก5นะหลัก5ไม่รู้สึกว่าเวลาน้อยนะแต่รู้สึกว่าจะเรียกร้องอะไรกันนักกันหนาไม่ได้ฉันต้องเก็บแต่หลัก7จะเป็นความพุ่งนิดนึงว่าเวลามันน้อยอ่ะต้องกักตัวนึกออกปะแบบฉันเกิดมาบนโลกนี้ฉันต้องรีบกักตัวเวลาจะหมดมันจะเป็น energy แบบนี้ที่มันจะต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นหลัก7ก็จะมีความแบบคำว่าตะกะมันเลยเป็นความแบบอย่างเงี้ยโลภมันดูแบบอย่าไปยุ่งของฉันอย่าไปยุ่งของฉันแต่ตะกะมันคือทำหาอะไรอย่างเงี้ยหลัก7จะมี energy ของความแบบนี้ทีนี้891นะคะ8คือรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรมพอโลกไม่ยุติธรรมปุ๊บอะความกำหนัดหรือ lust ในที่นี้คือการแบบแสดงพลังงานแสดงอำนาจพอโลกไม่ยุติธรรมไงถ้าเกิดเขาอ่อนแอเมื่อไหร่หรือเขายอมจำนนเมื่อไหร่ปุ๊บอะเขาโดนเอาเปรียบแน่นอนหรือโลกจะโดนเอาเปรียบหรือคนอ่อนแอจะโดนเอาเปรียบเพราะฉะนั้นหลัก8จะมีความแบบกำหนัดมีพลังมีความแบบมีความพุ่งอ่ะมีความแบบอย่ามายุ่งกับฉันมีความชัดเจนในอีกหลายๆอย่างหลัก9โลกไม่ให้ความสำคัญและมองข้ามจะใกล้เคียงกับหลัก4มากๆแต่หลัก4คือโอ๊ยโลดทอดทิ้งแต่หลัก9จะมีความแบบไม่ให้ความสำคัญฉันและมองข้ามฉันซึ่งถ้าลองตีความดีๆกับเซนซิ่งนี้นะการที่เราจะรู้สึกว่าใครสักคนมองข้ามเราอะนั่นเท่ากับเรารู้สึกว่าเราสำคัญลึกๆเรารู้สึกว่าเราสำคัญเออมันจะเป็นคนละ energy อะเหมือน energy แบบความรัก5กับความรัก7อะรัก5ที่แบบอย่ามานะอย่ามากับรัก7ที่แบบอย่างเงี้ยเหมือนกัน4คือแบบทำไมฉันมันห่วยอย่างเงี้ยทำไมฉันมันแย่ทำไมโลกทิ้งฉันทำไมไม่มีใครเข้าใจฉันเลยฉันมันมีดีอะไรแต่รัก9จะมีความแบบทำไมโลกถึงมองข้ามฉันมันจะมีความโกรธๆนิดๆอยู่ในทีแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าลึกๆเลยนะฉันน่ะจริงๆฉันสำคัญนะซึ่งแต่เนี้ยรักเก้าจะไม่ค่อยรู้ตัวรักเก้าก็จะรู้สึกว่าบางทีรักเก้ากับรัก4เลยจะสับสนกัน4ก็อยากจะเป็น9 9ก็อยากจะเป็น4เพราะมันดูคูลกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรักเก้าก็จะรู้สึกว่ากิเลสของรักเก้าคือความเฉื่อยเพราะอะไรโลกไม่ให้ความสำคัญอยู่แล้วอะเราทำอะไรก็ไม่มีผลหรอกเราทำอะไรโลกก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เข้าใจหรอกโลกก็มองข้ามอยู่ดีก็ทำไปแล้วกันจะมีเซนส์ประมาณเนี้ยก็ทำไปหรือไม่ต้องทำก็ได้อย่างเงี้ยแล้วหลายทีก็เลยออกมาด้วยคำที่ว่าเฉื่อยชาโดยการที่แบบพยายามทำตัวให้ไม่แปลกแยกแหละแล้วก็แทนความโกรธด้วยการไหลตามน้ำแล้วก็ไม่ตัดสินใจเพราะรู้สึกว่าการไหลตามน้ำอะทำให้รอดการไหลตามน้ำจะทำให้โลกให้ความสำคัญเพราะโลกให้ความสำคัญคนอื่นโลกให้ความสำคัญสิ่งนี้นั้นแต่โลกไม่ได้ให้ความสำคัญฉันงั้นความเห็นฉันไม่มีค่าหรอกงั้นฉันก็ไหลไปตามน้ำละกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเป็นหลัก9ก็จะต่างกับจากหลัก8เนาะหลัก8จะมีความแบบไม่ได้ต้องยุติธรรมต้องควบคุมเนี่ยหลัก1ทีนี้คือรู้สึกว่าโลกคอยจับผิดโลกคอยจับผิดเหมือนนึกสภาพว่าแบบเหมือนเวลาเรากลัวใครสักคนนึงอะหลัก1อะจะดูเหมือนแบบโลกอะเหมือนมีครูใหญ่หรือมีใครแบบคอยจ้องมองมาอยู่อะเขาต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องแต่คำว่าถูกต้องจะไม่เหมือนหลัก8หลัก8คือความยุติธรรมแต่หลัก1ความถูกต้องอะขึ้นอยู่กับการโตของมาด้วยการโตของเขาด้วยว่าเขาจะยังไงเขาจะรู้สึกว่าโตมาแบบไหนอะแล้วคนที่คอยจับผิดเขาคาแรคเตอร์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นหลัก1แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันไงเพราะว่าแล้วแต่ว่าคนที่มองแล้วจับผิดเขาอะคาแรคเตอร์แบบไหนแล้วเขาต้องทำให้ดีที่สุด based on คาแรคเตอร์คนที่เขาจับผิดมองมาอยู่เพราะฉะนั้นบางทีอะทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบต้องทำทุกอย่างให้มันเป๊ะให้มันถูกต้องตามคนที่จับผิดซึ่งไอ้คนที่จับผิดคือใครคือความคิดของตัวเองนั่นแหละคือค่านิยมของตัวเองคือ principle หรือว่าแบบชุดความคิดที่เราอะยึดถือไว้เช่นแบบสมมติว่าเราก็เคยมีคนใกล้ตัวที่แบบผู้หญิงต้องใส่กระโปรงสมมติอ่ะใครบอกว่าผู้หญิงต้องใส่กระโปรงไม่มีคำตอบด้วยนะเพราะมันคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าผู้หญิงต้องใส่กระโปรงก็โลกนี้ก็มันมีกฎมาแบบนี้ว่าผู้หญิงต้องใส่กระโปรงอะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยกิเลสก็เลยจะเป็นความโกรธที่แบบอาจจะแบบรู้สึกว่าก็มันต้องทำอ่ะบางทีฉันก็ไม่อยากทำหรอกแต่มันต้องทำแล้วมันต้องทำด้วยอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่มีเหตุผลแต่ว่ามันหงุดหงิดแล้วมันก็โทษอะไรไปหมดแล้วก็หรือว่าตำหนิอะไรไปหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปตำหนิอะไรเพราะว่าแบบมันมีคนจับผิดเขามาอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็คือวิธีที่ให้สังเกตตัวเองนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะอาจจะลองฟังคร่าวๆไปก่อนก็ได้คืออาจจะเข้าใจทั้งหมดยากนิดนึงแต่ว่าแบบเคยมีเล่าใน TikTok หรืออะไรที่แบบอธิบายแต่ละอันที่เป็นโลกทัศน์ที่ชัดขึ้นเหมือนกันหรือว่าก็แนะนำแบบอาจจะไปเวิร์กช็อปไปอะไรอย่างงี้เนาะ
แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบให้ลองดูก่อนว่าอ๋อมันเป็นประมาณนี้ซึ่งพอเป็นประมาณนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเขาก็เลยตีความเอาไงว่าเจ้านายไงเจ้านายรักความยุติธรรมแต่บางทีแบบมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเสมอไปหรือว่านักเสพสุดยอดอย่างเงี้ยมันดูแบบแง่แบบนักเสพสุดยอดคืออะไรหรอหรือแบบปุจฉานักช่างสงสัยปัจเจกชนอย่างเงี้ยมันดูแบบยากเหมือนกันหรือประสานไมตรีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะติดกับคำของเขาก็ได้อะอย่างของเราก็รู้สึกว่าประสานไมตรีดูดีจัง อยากเป็นอะไรเงี้ยใช่ดูดีสมบูรณ์แบบอยากเป็นอ่ะ ผู้ให้ดีจังอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีแบบการสเตอริโอไทป์บางอย่างอยู่นะคะปึ๊บจริงๆแสดงว่าจริงๆแล้วภาพนี้คือให้ถามตัวเองว่าเรากลัวกังวลอะไรที่สุดถูกค่ะใช่ค่ะน่าจะเป็นหลักของเราถูกค่ะใช่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรที่สุดหรือเราแบบอันไหนอะแต่ว่าทีเนี้ยคือสีแดงอะใช่อาจจะดูสีฟ้าด้วยก็ได้ค่ะอันไหนที่เป็นคำที่เรารู้สึกว่าแบบเข้าใจยากหรือว่าแบบไม่ใช่เราเหมือนแบบรู้สึกเข้าใจมันยากที่สุดอะอะไรอย่างนั้นก็ได้มันอาจจะฟังดูแล้วยากนิดนึงนะเพราะว่าอย่างสีแดงอะมันอาจจะต้องตีความอีกทีนึงอะค่ะซึ่งสิ่งที่ชัดอะมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบลองอ่านสีดำก็ได้ว่าแบบบางทีเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าหรือเราอ่านแล้วเรารู้สึกอะไรไหมเช่นแบบผู้ให้ที่ดีที่สุดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบจังหรือแบบลึกๆคือแบบไม่ใช่หรอกไม่ใช่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ว่ามันมีมวลบางอย่างอยู่อะไรแบบเนี้ยอาจจะลองถามตัวเองเป็นอะไรในแนวนั้นก็ได้ค่ะจ่ายชั่วโมงเพิ่มได้ไหมครับตลกน่ารักขอบคุณค่ะจ่ายได้ค่ะจ่ายนอกรอบได้คุณซันวันรอบที่แล้วก็มาคอมเมนต์มาคุยกันน่ะจำได้เลยอันนี้จ่ายชั่วโมงเลยผมไม่คิดว่าตัวเองเป็น7แต่เคยขึ้น panel แล้วคนนำ panel วิเคราะห์ให้ผมว่าเป็น7อันเนี้ยน่าสนใจนะคะเพราะว่าหลายๆที่อะใช่ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นอันนั้นใช่เพราะว่าถ้าหนูเลือกอะมันจะเป็นอันที่เราไม่ค่อยจะคิดถึงเขาเท่าไรหรือเป็นอันที่ไม่ค่อยอยากเป็นอะอันที่เราไม่อยากเป็นเขามากๆอะหรืออันที่เรารู้สึกว่าห่างไกลตัวเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอันนั้นก็ได้เหมือนให้พึงระวังไว้เฉยๆเพราะว่าบางทีสมองเรามันหลอกตัวเองได้เก่งมากหลอกใช่แล้วยิ่งสมมุตินะคะถ้าขออนุญาตก็คืออย่างคุณนิรันดร์อย่างเงี้ยอย่าง7อะ7คือหนีความทุกข์ไงเพราะฉะนั้นการจะต้องมายอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนหนีความทุกข์อะมันยากนะแล้วพอเป็นคนหนีความทุกข์ in general ปกติอะเราจะมองไม่ค่อยเห็นว่าหนียังไงหรอมันก็เรื่องปกติปะไม่เห็นหนีเลยแต่ถ้าถามคนอื่นอาจจะพอจับจุดให้ได้ว่าหนียังไงเช่นแบบเหมือนกันอะเหมือนที่แอร์บอกว่ารัก6เนี่ยกลัวยังไงอะไม่ได้กลัวก็ปกติวางแผนก็ปกติหรือแบบเปรียบเทียบอิจฉาไม่ได้อิจฉานะปกติแต่ว่าคนอื่นสำหรับคนอื่นอะเขามองว่าเป็นความอิจฉาค่ะอย่างเงี้ยเหมือนเราจะตีความสิ่งที่เราเป็นอะไม่เหมือนคนอื่นอะประมาณนั้นลึกซึ้งมากเลยแฮกครับอย่างรักหนึ่งนี่ก็อาจจะเชื่อมโยงด้วยว่าตอนเป็นเด็กถูกเลี้ยงมายังไงแคร์เทคเกอร์เป็นใครตรงใช่ค่ะใช่เพราะว่าจะมีเมียว จะมีผลต่อการตีความเหมือนกันว่าเราโตมายังไงแล้วแม่เราหรือชุดความคิดที่เราโตมาเป็นแบบไหนบวกกับของเราไปเองด้วยมันก็จะทำให้แบบรักหนึ่งแต่ละคนอาจจะมีสิ่งที่ยึดติดต่างกันนะคะประมาณนั้นทีนี้อันนี้ก็ลองสรุปมาให้ทั้งหมดคร่าวๆเนาะมาลองรีเช็คกันซะหน่อยมาสิ่งที่จะทำให้ช่วยได้คือหาจุดผิดที่ไม่ลงตัวค่ะอย่างที่บอกว่าเพราะคุณนิรันดร์ก็บอกว่าแบบเราฉันหลอกตัวเองแล้วมีอคติได้ง่ายเช่นสมมติว่าบางทีแอจะใช้วิธีนี้ว่างั้นหรือลองเล่ามาเรื่อยๆซิลองถามไปเรื่อยๆซิพอถามไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีจุดที่แบบคือมันจะไม่ใช่ว่าฟังแล้วแบบคือมันเป็นเส้นบางๆเนาะฟังแบบไม่ได้เถียงสมมุติว่าเหมือนเราฟังเจนเราก็รู้สึกว่าแต่ถ้ามันมีมวลอะไรบางอย่างที่มันเริ่มขัดกันอะเหมือนมันต่อจิ๊กซอว์แล้วไม่ลงล็อกปุ๊บอะเราจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรบางอย่างผิดปกติคือเราไม่ได้ตั้งเป้าไว้ก่อนนะเช่นแบบสมมติเราจะไม่ได้ตั้งเป้าว่าเจนจะต้องเป็นรักนี้เป็นรักนี้แน่ๆไม่เจนเป็นรักอะไรเหรอแล้วก็ถามแล้วเราก็ฟังแต่เราฟังอะเราจะเหมือนฟังแล้วแบบต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆอะเราจะชอบใช้คำว่าจิ๊กซอว์เหมือนแบบเจนมีเหตุผลอันนี้1อันวางไว้เหตุผลอันนี้มันเข้ากันลงตัวเลยวางไว้เจนบอกว่าเจนชอบอันนี้เจนชอบอันนี้เจนชอบอันนี้เราก็ต่อถ้ามันลงตัวโอเคแต่เราจะลองดูว่ามันมีจุดไหนที่มันยังเว้าแบบมันยังไม่ลงตัวไหม
เพราะไม่งั้นบางทีเราจะตรงตัวไปหมดเลยแล้วยิ่งถ้าเป็นนพลักษ์มันจะยิ่งแบบเข้าข้างตัวเองมันจะแบบใช่เนี่ยฉันเป็นเนี่ยใช่แต่บางทีเราจะรู้สึกว่าไอ้จุดผิดหรือมวลบางอย่างเราใช้คำว่ามวลแล้วกันมวลมันเหมือนที่เรากับเจนว่าแต่ทำไมอันนี้มันพูดแล้วมันดูหนักเจนคือมันอาจจะไม่ใช่จุดผิดแต่มันเป็นจุดที่มันแบบนิดนึงว่าหรือเปล่ามันดูหนักนะมันดูหนักกว่ามันดูหนักบางอย่างมันดูไม่ใช่ลงตัวแล้วมันแบบลงล็อกหมดแต่มันดูแบบมันดูเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้หรืออันนี้ถ้าจะชวนเล่นนะคะบางทีก็จะลองใช้แอคทิวิตี้อะไรแบบเนี้ยลองถามตัวเองก็ได้มันจะสามารถรีเฟล็กได้เหมือนกันว่าสมมติเราอยากอยู่กับเด็กแบบไหนมากที่สุดเพราะว่าคนที่เราอยากอยู่ด้วยจะมีอยู่2อย่างคือขายเราหรือไม่ก็มีในสิ่งที่เราไม่มีใช่เนาะก็เคยได้ยินมาใช่อย่างสมมติอันนี้เจนชอบเด็กคนไหนที่สุดเจนชอบคนสุดท้ายที่เป็นน้องใส่แว่นสีแดงทำไมถึงชอบคนสุดท้ายคือเจนรู้สึกนะตอนนี้คือมันรีเฟกว่าโอ้ยน้องดูแข็งแรงดูสดใสจังเลยดูมีพลังจังเลยอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่แบบแวบแรกเห็นเลยนะรู้แหละอย่างอันเนี้ยจะสามารถช่วยคอนเฟิร์มได้ว่าก็น่าจะเป็นฐานใจประมาณนึงหมายถึงว่าชอบความร่าเริงสดใสเพราะว่ามันดูแบบทำให้คนอยู่ด้วยแล้วสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะก็จะช่วยได้อยู่เนาะหรือว่าแบบแล้วถ้าแบบกลัวเด็กคนไหนที่สุดหรือว่าแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจกับเด็กคนไหนที่สุดอะไรเงี้ยขอดูใกล้ๆเอาหน้าไปใกล้เลยมันได้เลือกยากจังเลยเดี๋ยวนะตอนนี้มีลังเล2ว่าแบบไหนดีขอไฟนอลนิดนึงได้ระหว่างไฟนอลป่านบอกว่าชอบ2ค่ะดูไม่สบอารมณ์ดูท้าทายดีอุ้ยดูไม่ชอบเนี่ยสมมติอันเนี้ยก็จะเห็นว่าป่านมีความแบบขบถเล็กๆแล้วพอความขบถนั้นอาจจะมาลองดูว่าแบบดูไม่ค่อยใช่หัวนะดูอาจจะไปทางมวลฐานกายเบาๆด้วยซ้ำหรืออย่างอันเนี้ยไม่ชอบ1ที่สุดโสดป่านแชร์เพิ่มได้ไหมคะว่าทำไมถึงไม่ชอบ1ลองแชร์เพิ่มเนี่ยเรากำลังคิดอยู่ลังเลระหว่าง1กับ3แต่ถ้าให้เราตัดสินใจที่เราบอกเราจะไฟนอลใช่ป่ะเราไฟนอลรูปที่1ทำไมเจนถึงรู้สึกว่าแบบขอห่างเด็กคนที่1มากสุดละกันดูแบบกระทบเราอะไรเงี้ยคือไม่รู้คือมองแล้วก็แบบไม่ชอบแบบอันเนี้ยคือแบบไม่คิดหมดแต่เทียบที่สุดแล้วคือรูปเนี้ยไม่ชอบที่สุดซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะแบบไปลองถามตัวเองอีกทีนึงก็ได้แต่อย่างอันเนี้ยมีเพื่อนมาป่านบอกว่าดูเอื่อยดูเอื่อยเหรออย่างเรารู้สึกว่าคำว่าดูเอื่อยสมมตินะของป่านแล้วป่านมีอะไรกับประเด็นของการดูเอื่อยแล้วดูเอื่อยแล้วดูเอื่อยไม่ได้หรออย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นมวลว่าหรือว่าป่านไปทางรักก้าวด้วยหรือเปล่านะไม่ชอบความเอื่อยเฉยๆในตัวเองด้วยหรือเปล่าอันนี้ถ้าลองประมวลนะนึกออกปะแบบบางทีเพราะว่าบางทีมันคือจะเราจะไม่ชอบอะไรบางอย่างที่จริงๆลึกๆเราก็เป็นอยู่ข้างในแล้วเราไม่อยากจะยอมรับมันก็จะมีพอยต์นั้นเหมือนกันหรืออาจจะเป็นคนที่หรือป่านอาจจะไม่ใช่รักก้าวแต่ป่านอาจจะเป็นรักอื่นที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบคนเอื่อยมันก็จะทำให้เราช่วยแบบตัดช้อยอะไรออกไปได้อะไรเงี้ยงงไหมนะพอเข้าใจปะเจนพอเจนดูใช่ไหมจะรู้สึกว่าแบบมันมีไบแอดอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเราเห็นทุกรูปแบบเป็นเด็กแล้วเรารู้สึกว่าเด็กน่ารักหมดเลยเว้ยเราก็เลยแบบไม่ชอบที่สุดงั้นเป็นคนนี้ก็ได้แต่พอมองแล้วทำไมถึงไม่ชอบที่สุดมันก็เลยแบบเหมือนเรามีไบแอดว่าแต่เราชอบเด็กทุกคนเลยนะในเนี้ยอะไรเงี้ยก็เลือกยากโอเคเข้าใจแต่มีคนคอมเมนต์มาเยอะเลยไม่ชอบ2เพราะเหมือนตัวเองชอบหน้านิ่งอย่างอันเนี้ยชัดเจนอันนี้ก็ชัดเจนว่าแบบหน้านิ่งดูไม่ค่อยเฟรนลี่ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างอันเนี้ยคุณเกดหรือคุณเคสแล้วอย่างก็จะชัดเนาะหมายถึงว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับเราก็จะช่วยแบบรีเฟล็กตัวเองกันอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากไปกับน้องคนที่2ที่สุดเนี่ยใช้คำว่าไม่อยากไปก็ได้นะหมายถึงว่าขอเลือกเข้าใกล้เด็กคนนี้เป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยดูเย็นชามองด้วยสายตาแบบไม่เชื่อมั่นอย่างอันเนี้ยมันก็จะต้องดูว่า
เราจะมี question อะไรบางอย่างของเราแล้วว่าเราชอบนะคำว่าแบบไม่เชื่อมั่นแสดงว่ามีประเด็นอะไรหรือเปล่ากับการที่รู้สึกว่าโดน question หรือแบบเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยในการที่เขากำลัง question อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบการที่เขาจะตามไม่ทันไม่ชอบการที่เขาจะตามไม่ไม่ใช่ว่าเราตามไม่ทันเขานะไม่ชอบการที่เขาจะตามไม่ทันเราอย่างนี้เหรอเพราะว่าเขาดูแบบเขาดูเอื่อยๆเขาดูแบบงงเขาดูงงๆอย่างเงี้ยเขาดูแน่แบบอะไรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งอันเนี้ยมันก็แอบรู้สึกว่าตัวเองเป็นก้าวเหมือนกันค่ะอะไรอย่างนี้ก็ลองดูเหมือนสามารถที่จะแบบไว้ใช้วิเคราะห์เพราะว่าอย่างบางทีอะเราอาจจะมองไม่เหมือนกันอย่างรักหนึ่งอะไม่ใช่รักหนึ่งอย่างเด็กคนที่เป็นสายแว่นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเด็กคนที่หนึ่งอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเอื่อยนะแต่เรารู้สึกว่าเขาดูแบบเจ้าหนูจำไม่อะเขาดูแบบเขาดูเนิร์ดกีกนิดนึงด้วยเหมือนแบบคิดอะไรเยอะแล้วก็น่าจะดูขี้ถามด้วยซ้ำอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสมมติในมุมเรานะอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบเราเลือกนั้นเพราะว่าดูน่ารำคาญไม่ถ้าแบบดูน่ารำคาญดูแบบหนูเป็นไรลูกอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมมติวันนี้ถ้าเราจะพูดกันด้วยความจริงมันก็คือแบบนี้ว่าแบบหนูเป็นไรลูกดูแบบโอ๊ยถามแล้วดูน่าจะตอบไม่ได้รำคาญอะไรเงี้ยซึ่งสมมติว่าอันนั้นอะลองกลับมาถามตัวเองว่าแล้วทำไมเราถึงต้องรำคาญเขาหรือว่าในการที่เขาจะดูจำไม่นู่นนี่นั่นอะมันกระทบอะไรเราบ้างเพราะฉะนั้นคือทุกอันอะสามารถให้เรากลับมาย้อนถามตัวเองได้ว่าแล้วคนหน้านิ่งอะมันทำไมกับเราเหรอเรารู้สึกยังไงกับที่เขาหน้านิ่งใส่เรามันเกิดอะไรขึ้นในตัวเราบ้างมันจะทำให้เราแบบตอบคำถามได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะไม่ชอบ2พอดูเด็กหงุดหงิดน่ากลัวอย่างอันเนี้ยมีคำว่าน่ากลัวเนาะแบบเด็กดูหงุดหงิดน่ากลัวเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วดูเด็กจะมาแบบทำร้ายเราอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามันก็จะมีมวลของความกลัวเบาๆความเป็นฐานหัวหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนกันนะฮะอันนี้มอง3ขี้ถามเชิงสร้างสรรค์เห็นปะป่านจะมองไม่เหมือนกับเราเลยอย่างของเราจะรู้สึกว่าอันที่3ดูแบบดูจินตนาการอะดูแบบดูเจ้าหญิงดิสนีย์ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ค่อยทางไม่ได้ถามแบบไม่ได้ถามแบบข้อมูลแบบสายหัวจะดูแบบรอบนี้มันยังไงอย่างเงี้ยมากกว่าเราอะตีความว่าแบบดูอ่อนๆอะดูแบบพี่คะซึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองมาถามตัวเองได้เพราะว่าอย่างสมมติมุมเรากับมุมเจนอะพอเป็นสายใจปุ๊บอะคาแรคเตอร์หรืออะไรมันจะมีความมีมวลอารมณ์เข้าไปด้วยแต่สมมติว่าสายหัวเลยมันอาจจะเป็นการตีความอาจจะเป็นการเอาชุดข้อมูลอะไรบางอย่างที่เราเคยเจอหรือเคยเป็นอะเข้ามาประกอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะอันนี้ก็คือเหมือนแบบชวนคุยกันสนุกนะคะอีกอันนึงที่รีเช็คได้คือเรื่องของปีกเนาะอันนี้อาจจะแบบให้เยอะนิดนึงแต่ว่าลองค่อยๆไปสำรวจตัวเองอีกทีนึงนะคะเรื่องของปีกก็เหมือนกันคืออันอยู่ใกล้ๆเนาะเราเรียกปีกเพราะว่ามันอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนปีกนกก็มีซ้ายขวาเหมือนกันคือสมมติเราเป็นลัก4ปีกก็คือ3กับ5ซึ่งตอนเด็กๆอะมันอาจจะชัดเจนเหมือนเมื่อก่อนเราเป็นแบบ4ปีก3ชัดเจนมากๆแต่พอเริ่มโตขึ้นเริ่มแบบทำงานกับตัวเองเริ่มแบบวิเคราะห์นู่นนี่นั่นอะเราก็จะเริ่มที่จะบาลันซ์ทั้ง2ปีกเหมือนแบบใช้ทั้ง3ทั้ง5มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคือทุกคนอาจจะไปลองดูเหมือนกันว่าบางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ดูมีความเป็นรักอันนี้เหมือนกันแล้วก็ดูมีความเป็นรักอันนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความปีกเข้ามาช่วยด้วยเหมือนกันแล้วก็ยิ่งถ้าหลายๆคนที่อย่างแบบคุณนิลาคุณพอหรือสปาหรือคุณเคสคุณอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าหลายๆคนก็ดูทำงานกับตัวเองแล้วดูแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลาบางทีมันอาจจะต้องมานั่งแบบแงะกันจริงๆจังๆเหมือนกันเพราะว่าพอเราโตขึ้นปุ๊บอะเราบาลานซ์กันดีขึ้นจนมันอาจจะแบบแงะยากขึ้นซึ่งมันคือแนวโน้มที่ดีนะคะอีกอันนึงคืออันนี้จะเห็นว่าบางทีมันจะมีลูกศรเนาะแบบยิงไปยิงกลับยิงไปยิงกลับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันคือถ้าลูกศรยิงไปยิงออกจากตัวเราเนาะอย่างสมมติของแอร์เป็นหลัก4ใช่ปะยิงออกจากตัวเรายิงไป2คือจะเป็นภาวะที่เราเครียดอย่างเมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปคือตอนที่เป็นชาร์จแล้วเราแบบได้เบอร์2อันดับ1อะแสดงว่าตอนนี้เราเริ่มเครียดแล้วเพราะเราใช้ความเป็น2เยอะเราจะเริ่มเครียดแล้ว4ที่ยิงไป2ก็จะมีคาแรคเตอร์คล้ายๆ2มันก็เลยทำให้อย่างสมมติของเจนอะก็จะดูได้เหมือนกันว่าเจนก็จะไม่แปลกใจว่าทำไมเจนลังเลว่าเอ๊ะ2หรือเปล่าเพราะว่า4ไป2ได้เหมือนกัน
หรือแล้ว2ในขณะเดียวกันอ่ะเวลามั่นคงอ่ะมันคือลูกศรย้อนกลับ2ก็จะยิงมา4เหมือนกันเพราะฉะนั้น2กับ4มันเป็นคู่วิ่งไปวิ่งมาต่อกันอยู่แล้วมันก็จะมีความใกล้เคียงกันอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะค่อยๆลองกลับมาสังเกตตัวเองอีกทีนึงว่าเรามีคาแรคเตอร์ไหนในช่วงเวลาไหนช่วงนี้เราเครียดหรือเปล่าถ้าช่วงนี้เราเครียดแล้วเราดูเป็น2มากๆแต่จริงๆแล้วลึกๆอะแก่นอะมันมาจากการที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ดีพออันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็น4ก็ได้แบบนี้นะคะสมมติว่าอย่างสมมติของคุณนิรันดร์ใช่ไหมนะอย่างคุณนิรันดร์ที่บอกว่าเคยขึ้น panel ของ7อะไรเงี้ยก็อาจจะลองรีเช็คได้เหมือนกันเวลาที่เราเครียดมากๆคือลูกศรวิ่งไปเนาะ7วิ่งไป1เพราะฉะนั้นคือเวลาเครียดอาจจะแบบดูมีความแบบต้องชัดเจนต้องการถูกผิดต้องการควบคุมการคอนโทรลอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยต้องการสมบูรณ์แบบต้องการหรืออาจจะมีความหงุดหงิดโทษคนอื่นนู่นนี่นั่นแบบหงุดหงิดชี้นู่นชี้นี่ชี้นั่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือในขณะเดียวกันเวลาที่มั่นคงกับตัวเองอ่ะจะเป็น5คือจะแบบมีโลกส่วนตัวคือบางเวลาก็จะแบบชอบทำนู่นทำนี่แต่บางเวลาก็จะเอนจอยกับการทำสิ่งที่เราชอบมากๆได้อย่างสมมติเพื่อนเราที่เป็น7ก็จะมีความแบบเวลาที่แฮปปี้หรืออะไรเมื่อไหร่ก็จะดูซีรีส์ได้ทั้งวันเราไม่ตอบไลน์ใครเลยอะไรแบบเนี้ยมีโลกของตัวเองมีสิ่งที่ต้องสงวนพลังงานของตัวเองอะไรแบบนี้แต่ว่าเหมือนพอเราโตขึ้นอ่ะเราก็จะแบบฝึกการใช้ลูกศรอะไรได้เก่งขึ้นเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าการยิงไปยิงมามันเป็นแค่สิ่งที่เขาแบบกำหนดขึ้นมาให้เราเข้าใจได้ง่ายนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายพอเราเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเริ่มหยิบฟังก์ชันนู้นฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันนั้นมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆเราจะเริ่มย้อนกลับไปเรื่อยๆสมมุติว่าย้อนลูกศรแบบไป1ไป7ไป5อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันหรือเวลาเครียดอ่ะเราเริ่มรู้แล้วว่าสมมติถ้า4ปุ๊บเราเครียดแล้วเราแบบพยายามจะเป็น giver เป็นหลัก2เป็นผู้ให้เมื่อไหร่เราเริ่มทำงานกับตรงนั้นได้ดีขึ้นแล้วอ่ะพอเราเริ่มเป็น giver เริ่มบาลานซ์ความเป็น giver ของตัวเองได้ดีมันก็จะวิ่งไป8ต่อก็จะเริ่มมีความ control เริ่มมีความอะไรบางอย่างละมันคือการค่อยๆฝึกพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นแหละจริงมันมีความลึกซึ้งของมันอยู่เนอะแบบมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายแล้วเข้าใจง่ายขนาดนั้นน่ะใช่ๆแต่ทีเนี้ยมันเข้าใจยากเลยแหละมันก็เลยทำให้แบบต้องค่อยๆแล้วก็บางทีเราเลยรู้สึกว่าถ้าแบบหารักของตัวเองให้เจอจริงๆอะมันจะทำให้เราได้คำตอบว่าเราจะต้องยังไงต่อหรือเราจะเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นเวลาเราเอามาแงะว่าแบบตอนนี้เรากำลังใช้อันนี้เยอะเนาะอันนี้เรากำลังใช้อันนี้เยอะเนาะตอนนี้เราบาลันซ์ยังไงดีอะไรเงี้ยหรือต่อให้จริงๆแล้วตอนนี้ถ้าจะยังอยู่ผิดรักอยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอาจจะเป็นรักที่เรากำลังจะต้องทำงานด้วยก็ได้สมมุติว่าลึกๆอาจจะแบบสมมุตินะลึกๆเราอาจจะเป็นรัก4แต่ตอนนี้เราไปใช้กับรัก7อยู่แล้วก็รู้สึกว่าฉันเป็นรัก7อะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เราได้ทำงานกับ issue บางอย่างว่าเรากำลังวิ่งหนีอะไรอยู่ซึ่งเหมือนเราค่อยๆกระเทาะเปลือกก็ได้อะเพราะสมมุติว่าบางทีคือการจะต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นรัก4เลยอะมันอาจจะยากเราก็ใช้เหมือนใช้คาแรกเตอร์ใช้ personality เข้าใจไปก่อนทีละ layer ก็ได้เรารู้สึกว่าความสำคัญมันคือประมาณนั้นนะคะโอเคเราฝากแป๊บนึงนะได้เลยค่ะทีนี้นะคะทุกคนชั่วโมงครึ่งแล้วใช่ไหมคะหมดแล้วค่ะก็คือประมาณนี้นะคะที่แบบอยากให้รีเช็คแล้วก็มีเมื่อกี้ที่ทางคุณซันใช่ไหมบอกว่าอยากต่อเวลาก็อันนี้นะคะก็เผื่อว่าใครอยากจะแบบแกะลักหรือว่าเจาะลึกประเด็นนะคะก็ทางแอร์ก็รับเหมือนช่วยแกะลักให้นะคะก็เหมือน999 บาท30นาทีซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวที่แอร์จะมีคลิปให้ไปดูก่อนนะคะก็คือจะอธิบายลึกขึ้นนะคะก็จะมีในการอธิบายเรื่องของ3ฐานการทำงานของสมองอะไรเงี้ยแล้วก็จะเรื่องของหลักแต่ละอันอีกทีนึงให้ไปดูคลิปแล้วก็รีเช็คอีกทีนึงก็คลิปประมาณแบบชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ติดตามได้ก็จะมีเวิร์กช็อปแบบเรื่องของนพลักษ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเวิร์กช็อปแบบนพลักษ์ one on one พูดเรื่องฐานแล้วก็แบบ 102อะไรอย่างเงี้ยมี101 102อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะทำให้แบบเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อันเนี้ยก็คือหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วอ่ะก็ค่อยนัดเวลากัน30นาทีเพื่อแบบคุยกันแล้วก็เจาะกันรีเฟล็กกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยทำให้แบบเจอรักที่มากขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้นะคะสำหรับใครที่แอนเข้าใจว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากได้สไลด์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบพิมพ์สิ่งที่ชอบหรือว่าแบบคำถามหรือคำแนะนำอะไรเงี้ยไปทาง Line OA @memosmile ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวน้องเขาจะส่งสไลด์ให้ก็จะมีคนส่งสไลด์ให้เผื่อว่า
ใครอยากได้สไลด์นะคะหรือว่าก็ตามมาดูย้อนหลังได้นะคะก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่องออจิตได้เลยนะคะก็ดู YouTube ย้อนหลังได้นะคะแล้วก็อาจ ใช่ จะแบบไลฟ์สดก็จะอยู่ในเพจเนาะก็ ใช่ ไปดู ค่ะ ได้ค่ะเพ แล้ จ วก็ติด Memo ตาม Smile ใช่ติดตามไลฟ์ได้แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นแบบปิดยืนยันอีกหน่อยหนึ่งว่าแบบมันไม่มีรักไหนที่ดีกว่ารักไหน ซึ่งตอนนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบฉันไม่ชอบรักอันนี้เลยหรือแบบไม่ค่อยชอบรักของตัวเองเลยรักอันนู้นดูดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆมันจะมีแบบเรามักจะชอบเป็นรักของอันอื่นแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทุกข์น้อยกว่า แต่จริงๆแล้วแบบทุกรักทุกเท่ากันหมดนะคะแล้วยิ่งถ้าเจอรักของตัวเองแล้วปุ๊บจะรู้เลยว่าการต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นรักนั้นๆน่ะมันทุกข์มากๆของทุกคนเลยตอนที่เจอว่าตัวเองเป็นรักอะไรอะแล้วมันทุกข์มากๆอันนั้นแหละจะเป็นคำตอบถ้าถามมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นแบบร่างที่แท้จริงไงคือเหมือนแบบเราต้องแบบอยู่กับความจริงอะกลืนมันลงไปว่าไม่ชอบเลยแต่ว่าเนี่ยแหละเป็นได้ใช่แล้วเราจะได้โอบกอดตัวเองซึ่งอันนี้ก็เลยเริ่มจากนพลักษ์ในครั้งแรกก่อนเพราะว่าถ้าเราเริ่มแบบชอบอะไรตรงเนี้ยได้เมื่อไหร่อะเราเริ่มแบบโอบกอดแบบด้านที่ไม่ดีของเราได้อะแล้วด้านอื่นๆมันจะค่อยๆไปได้แล้วก็ธีมจริงๆธีมจักรวาลปีนี้ Universe นี้ก็ต้องโอบกอดแบบ shadow ของตัวเองด้วยค่ะก็เผื่อใครอยากติดตาม Memo Smile นะคะก็ไลน์แอดได้แล้วก็โซเชียลมีเดียนะคะอย่างก็จะมีแบบคลิปอธิบายนพลักษ์อะไรอยู่ใน TikTok นะคะก็ติดตามได้ค่ะติดตาม ทีนี้ กัน ก็ ได้ ใช่วันนี้ก็คือเป็นไลฟ์แบบเกี่ยวกับนพลักษ์ที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวแรกนะคะทุกคนก็จะยังมีจิ๊กซอว์ตัวต่อๆไปอีกซึ่งอาทิตย์หน้านะคะก็จะเป็นเรื่องของ MBTI แล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของ MBTI เมื่อกี้ก็มีหลายคนแบบแตะอยู่นะคะก็เผื่อว่าจะมาดูกันว่าMBTI จะให้เรารักตัวเองพาเราเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่2ในการรักตัวเองยังไงได้บ้างนะคะมาดูคอมเมนต์กันสักหน่อยน่าสนใจมากครับผมไม่ชอบน้องคนที่2กลัวที่เขาแบบมองแบบไม่เชื่อมั่นผมเป็นคนชอบทำงานมีทฤษฎีอ้างอิงมีหลักการมีข้อมูลอาจเพราะกลัวเจ้านายสมัยทำงานแรกเข้าห้องเรียนแล้วเลยจี้ถามที่มาที่ไปอย่างอันนี้แบบดูมีเรื่องของแบบความกลัวความไม่เชื่อมั่นอะไรอย่างนี้อยู่เนาะอย่างของแอร์ก็จะมีประสบการณ์ในอดีตด้วยนี่ก็เป็นว่าแบบน้องคนที่2จะดูกลัวสุดเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แล้วกลัวทำไม่ถูกใจเขาเหมือนกลัวเขาไม่ชอบเราอะไรเงี้ยแต่อย่างนี้ก็จะชัดเจนกลัวเขาไม่ชอบเราคือใส่ใจแน่นอนแบบกลัวน้องไม่ชอบแต่อันนี้ดูมีความแบบไม่เชื่อมั่นกลัวว่าน้องไม่เชื่อมั่นอะไรเงี้ยก็ดูไปทางหัวได้อยู่นะคะเป๊ะครับสบายใจที่สุดคือนั่งอ่านหนังสือในร้านกาแฟได้ทั้งวันก็อาจจะเป็น7จริงๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะถ้า5เขาอาจจะอ่านที่บ้านเขาไม่น่าจะไปอ่านร้านกาแฟสมมตินะเอาง่ายๆเลยเพราะว่าถ้าการที่ต้องพาตัวเองไปร้านกาแฟก็ต้องใช้พลังงานแต่ยกเว้นว่าหนังสือที่อยากจะอ่านมากๆจริงๆอยู่ที่นั่นก็จะเอาตัวเองไปได้โดยไม่กักกระอ่วนโดยไม่ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ดูแบบก็ดูมีมวล7ได้อยู่นะคะขอบคุณพี่แอและคุณเจนสำหรับข้อมูลดีๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะกำลังเริ่มศึกษาเกรดชอบที่มีแบบเกรดเพื่อบอกคอนเฟิร์มอีกทีนึงว่าเขาชื่อเกรดขอบคุณนะคะแอดไลน์ OA เราไปเมนแล้วครับไว้เดี๋ยวลองดู Inner Self Healing Hack ต่างๆแล้วไว้ค่อยไปขอได้นะคะขอบคุณขอบคุณค่ะประมาณนี้ถ้าในเบื้องต้นประมาณนี้แบบเจนมีคำถามอะไรสุดท้ายไหมถ้าระหว่างนี้ใครมีคำถามก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะพิมพ์มาได้เจนไม่มีคำถามอะไรมากมีแต่แบบว่าขอบคุณแอร์ที่วันนี้ช่วยแบบพูดเต็มกำลังได้ไม่เป็นไรเลยแล้วแบบเหมือนกลัวเจนโอเวอร์โหลดเหมือนกันเพราะว่านพลักษ์วันนี้ก็ใส่เนื้อหาเต็มเหมือนกันมันถึงว่าแน่นเหมือนกันอะไรฟังได้แล้วเหมือนแบบฟังไปแล้วใช่ปะก็เหมือนแบบต้องคิดตามใช้แบบคือนึกออกมาต้องคิดตามตัวเองว่ากูเป็นอะไรกูจะใช้พลังงานมากแต่ก็สนุกดีแต่ก็เราก็ขอบคุณที่วันนี้แบบว่ามาเหมือนแบบว่าเต็มกำลังเลยเนาะว่าเหมือนเป็นโฮสต์ให้ได้ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าแอร์จะมายึดช่องชั่วคราวตรงของจิ๊กซอแบบเซลล์เลิฟจิ๊กซออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอาจจะเห็นว่าพูดเยอะหน่อยอาจจะพูดเยอะกว่าเจนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็
ในแคมเปญ How to Love Me นะคะเจนก็จะไลฟ์ไปหลายซีรีส์หลายเอพิโซดมากๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรของแอร์ก็เดี๋ยวแอร์จะเหมือนกึ่งๆเป็นโฮสต์แล้วก็เหมือนชวนเจนมาคุยแล้วก็มารีเสิร์ชงานอะไรอย่างเงี้ย ใช่สนุกดีเนาะจอยๆก็ยังไงก็อย่างที่ทุกคนรู้เนอะว่า เราก็อยู่ในโปรเจกต์พิเศษ How to Love Me นะคะเพราะฉันคู่ควรกับความรัก ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองการรักตัวเองในหลากหลายมิติหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีอินฟูมีแบบเกสต่างๆ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยในหลายเรื่องนะคะ อย่างซีรีส์เนี้ยเราก็อยู่ในซีรีส์ของ Self Love Jigsaw เนอะเป็นการค้นหาตัวเองแล้วมาประกอบกันสิว่าสรุปแล้ว ฉันเป็นยังไงฉันจะได้โอบกอดตัวเองได้นะคะ ใช่ขอ ค่ะ ขึ้นคอนแทคของ How to Love Me Project ไว้ให้หน่อยได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ How to Love Me ที่ก็จะมีไลฟ์กันยาวๆตลอดปีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ Self Love Jigsaw Series อันนี้นะคะที่ทุกคนดูอยู่ก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆด้วยส่วน Self Love Jigsaw Series อันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด9ชิ้น10ตอนนะคะก็จะมีอินโทรที่เราพูดกันไปแล้วก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะก็จะมีเดี๋ยวมีเป็น playlist เนาะอยู่ที่ช่อง YouTube Orchid นะคะก็สามารถไปกดดูย้อนได้ว่าอินโทรเนื้อหาแบบจิ๊กซอว์เป็นนี้ที่มาที่ไปยังไงนะคะแล้วก็อันนี้คือเพิ่งเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นแรกเท่านั้นนะคะก็มาลองดูไปด้วยกันสำหรับใครที่พอที่จะแบบรู้แล้วรู้รักแล้วก็ปักไว้ซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้เหมือนแบบเรามาเริ่มทำความเข้าใจร่างที่แท้จริงตัวตนลึกๆที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไว้เลยว่าอันไหนที่เราไม่ชอบอันไหนที่เรารู้สึกว่ามองบนนิดๆรู้สึกกุ่นๆหน่อยๆรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนในการต้องยอมรับมันหรือว่าอาจจะไม่ได้คิดถึงมันมาก่อนเช่นแบบสมมุตินะคะของเจนก็อยากให้ดูรักษาไปนิดนึงเหมือนกันรู้สึกว่ามีความแบบปีกสาบก็ได้อยู่หรือว่ามีความสามได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไปลองรีเฟล็กตัวเองกันดูอีกทีนึงนะคะแล้วก็วันพฤหัสหน้าเนาะก็จะเป็น MBTI ก็เป็นวันพฤหัส1 ทุ่มนะคะก็จะเป็นเรื่องของ MBTI นะคะที่จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่2แล้วก็จะ3 4 5 6 7 8 9ก็ตามไปในแต่ละอาทิตย์นะคะโอเคมีคนคอมเมนต์มานิดนึงก่อนจะไปเนาะคนนิรันดร์ระหว่างฟังไลฟ์ก็เจอด้านมืดในตัวเองโดยบังเอิญด้วยขอบคุณครับขอบคุณค่ะสมมุติอันนี้คือแถมนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณนิรันดร์เป็นรัก7จริงๆอะจริงๆแล้วเมื่อก่อนแอบอิจฉารัก7ที่สุดเลยนะเพราะว่าดูเป็นรักที่มีความสุขที่สุดดูแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่ารัก7เวลาทุกข์ก็คือทุกข์มากจริงๆหมายถึงว่าทุกคนน่ะทุกรักเวลาทุกข์ก็ทุกข์มากๆจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มอิจฉาคนอื่นน้อยลงเพราะว่าเห็นความทุกข์แบบของทุกคนจริงๆอะแต่สิ่งที่อิจฉารัก7มากๆคือรัก7จะเป็นคนที่เถียงใครไม่เคยแพ้เลยเท่าไหร่เป็นคนที่มีเหตุมากๆๆๆๆแล้วเถียงแล้วไม่ค่อยเคยแพ้เหมือนสามารถที่จะแบบมีเหตุผลได้แบบดีมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมเจ๋งจังอะเรารัก7จริงๆเป็นคนชัดเจนในตัวเองมากๆเหมือนถ้าเปรียบเทียบอันนี้ถ้าเปรียบเทียบนะคะสมมุติว่ามีของอยู่1ชิ้นวางอยู่ไกลๆอะรัก7จะเป็นคนที่แบบรู้ว่าฉันจะเดินไปตรงนี้แล้วฉันก็เพราะว่าเขากลัวว่าแบบมันต้องโลกมันจำกัดใช่เปล่ามันต้องทำอะไรเยอะๆเขาจะมองแล้วเขาจะรีบพุ่งไปเลยซึ่งบางทีอาจจะทำให้เขาชนคนนู้นคนนี้ไปบ้างหรือว่าอาจจะทำให้เขาดูไม่ได้ค่อยใส่ใจคนอื่นอะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะไม่ใส่ใจเขาแค่ชัดเจนในเป้าหมายเขามากๆเขาแค่ชัดเจนในตัวเขามากๆว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากทำอะไรซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้มีคอนฟลิกต์ข้างในอะไรอย่างเงี้ยในทางกลับกันคนอื่นๆสมมุติใส่ใจก็อาจจะต้องแบบรู้แหละว่าเป้าหมายจะต้องเดินไปนี่แต่ต้องดูว่ามีใครอยู่บ้างใครอยู่รอบตัวซึ่งสมมุติถ้าเป็นรัก3ก็อาจจะยังแบบอาจจะคล้ายๆ7หน่อยที่จะมีความแบบก็อาจจะมองบ้างว่ามีใครอะไรยังไงบ้างแต่ฉันจะต้องเดินไปก็อาจจะยังมีกระทั่งบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ารัก7อะไรอย่างเงี้ยส่วนรัก2ก็อาจจะเป็นมุมของการที่คุยกับคนอื่นคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ในมุมของสมมุติรักอะไรอีกนะเนี่ยถ้าจะชัดๆก็น่าจะประมาณนี้รัก6อาจจะยืนอยู่เฉยๆก่อนแล้วก็ประมวลทั้งหมดวางแผนก่อนมีอะไรบ้างรัก9ก็อาจจะงงๆอาจจะนิ่งไปเลยแล้วก็รอทั้งหมดแล้วก็ค่อยเดินหรืออาจจะแบบเดินแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่ได้เป็นสายแบบคิดอะไรอย่างนั้นมากแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเนี้ยเป็นแค่พฤติกรรมเนาะเราจะต้องมาดูสิ่งที่อยู่ข้างในกันอีกทีนึงนะคะประมาณนี้มีคนบอกว่าขอให้คุณเจนหายไวๆพักนะครับขอบคุณนะคะจะปล่อย ขอบคุณนะคะปล่อยเจแล้วปล่อยทุกคนไปแล้วค่ะเพราะวันนี้ถือว่าไลฟ์นานเหมือนกันแบบ1 ชั่วโมง 40 นาที
จอยๆฟังเพลินได้ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่มาด้วยกันแล้วก็คนที่มาย้อนดูด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณออจิตแล้วก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณเมโมสมายขอบคุณ How to Love Me Project ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตาม How to Love Me Project นะคะ โอเคค่ะงั้น งั้ วัน นนี้ ประมาณนี้มั้ย ใช่แล้วเดี๋ยววีคหน้าเจอกัน จะกลับมาพร้อมพลังที่เต็มสตรีม ได้เล โอย เค ค่ะ โอเค ค่ะ ก็ ขอ วั บ น คุ นี้ ณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย